ta gai khai asak am nong ma tai share shakan shi sha la kho yong ma mi pri krasai grota dola ai pu som wana akang lu man sai nam ba la kho ma sin ta gai khai asak am nong ma tai share shakan shi sha la kho la bao sai kha phina ti nang man ang ai lit pai nyu so mong so ni yong shong de rot sai krip ra ra sa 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 ka sa kan waไปกันซะชั่วนี้now มันจังดองคนเชื่อรถตา看我被用过高闹，了个旁边难看，没谁了别用陪全个散，当然爱没得，不等地那，个ไรอันที่ก็ลม爱。ไกลคราอาสักอาบน้องมาใจเชื่อเรชกันเชื่อยิชาละคอละเบาใส่ขาพี่นาที่นางมันอ่างไอลิดไผ่นิ้วโซมงโซนิยมช่องเดรถใจคลิปร้านราซาซาซากะซาแค่ว่าไปกันสักนิดน้ำไม่จำลองคนช่วยรถตาแต่ร้ายนี้สุ่มมันน่าเร่แค่ว่าไปยอมกอดเก่าน้ำแล้วก็ขังบีงับคราไม่เสียละเดียงเพทิมกันซาแค่รอไปกันสักชั่วนี้น้ำบัดจังลองคนเชื่อรถตาแต่ร้ายนี้สุ่มมันน่าเร่แค่รอไปยอมกอดเก่าน้ำแล้วก็ขังบีงับคราไม่เสียละเดียงเพทิมกันซาไกลคราอาสักอาบน้องมาใจเชื่อเรชกันเชื่อยิชาละคอ
แต่งช่างไงสุนาโกรกะจานาโซมีนิยาลาทอละมูนาชะกันนี่ซอนชานั่งเทเราง่ายแจ้งมากำลื่นนิยมมาละมาดคราจะที่กะเงี้ยยินนี่เพียงมัดครามองดาครุมใจก็จะว่าง่ายน่าลำนี่สุนดันอะไรต่ออันละของเธอพาบินนาวาอยากเอาฉันแรงไหมสมโซสิ่งยำนี้คำเชื่อไงนางเทงขาลือไอนางเพลงไงโซระดิกเซไรถึงไม่ดีเลยสุ่มโซกรรมการเทน่าอยากละไออานาลังไม่ครุมสูน่าอยากไอรังอาเซลงอาจารนั่งคริงสักนาชราโจลืมมาใจนางสายลำคู่ใบทางว่าหนูไรถึงไหนใครโซระไอลำนางเจนายาจากพระนางเพชรกรรมใดก็จะว่าง่ายน่าลำนี่สุนดันอะไรต่ออันละของเธอพาบินนาวาอยากเอาฉันแรงไหมสมโซสิ่งยำนี้คำเชื่อไงนางเทงขาลือไอนางเพลงไงโซระดิกเซไรจะไม่บีนายสุ่มโซกรรมการเทน่าอยากละไออานาลังไปครุมสูน่าอยากไอรังอาสลมกระจานั่งคริงสักนาชราโจลืมมาใจนางสายลำคู่ใบทางว่าหนูอยู่โซบรังอาครลำไกรอยากไกเจนายาสลุมนางท่าปันสักนานูจากพระนางเพชรกรรมใดจะพอเจ้าจองเบาเส้นเวลาจองกกกะตาจองมานิคมอาศัยยองอามีมานีเพราะสันแสงไงซ้ำใคร
来个生人看啦那จงชราเพลางามาไอจะพอนาจานเพลางามาไอลุมพนาปลองปิงงาไอกันลวยเชแควนาจงตานาใส่วันนี้มานีเพคมสิงรีงาเยอามิทาคราละไอมาสันไม่ยันมิวชานีง่ายบุมสอนสากระไดมุงกำสาพาจีลำพันครานงาจงเชราเยอาบรันคงสุดเดลำเวยานาเพลางากำลังจำเจ้าไอเดนดูจาดุมตาเดว่ามันไม่อยู่ละไอไรเดิมฉันเทอาเมียนมาดังซ้ำนี้ให้มีชิงรันมูดัดยังบุมโซเทขาลืมมาแสจะพอนาจานเพลางามาไอลุมพนาปลองปิงงาไอกันลอยเชแควนาจงตานาใส่วันนี้มานีเพคมสิงรีงาเยอามิทาคราละไอคมสุบไอชราทางไงงาเต็มพันระรองไอชราทาเงียบรักเพอับน้องดามานี่เอเจ็ดไม่อยู่ไอกันขอมีพาจีเจคราชกุดมุลุยอกำลังจำเจ้าไอเดนดูจังดุมตาเดว่ามัดมาอยู่ละไอไรเดิมฉันเทอาเมียนมาดังซ้ำนี้ให้มีชิงรันมูดัดยังบุมโซเทขาลืมมาใส่มานีเทขาลืมมาใส่คุมสุบไอลำงานาอาบาเพมราดาจาเงะกันนาวนี้งุยเปียวงาอูกาเงะกรอสันลมกระดานาสันได้คงพรูมาโยนั่นเธอยองเพอบาไรสรานิ่งสัญยุบตุงจีไลครา
mà tu na nó cút đam ra nan thế cảm ai có phú bằng ai rai raสิ่ง niệm ngu nang ngaอาจารย์ฉันกังนี่แหละปราเย่เชียงมาครูยังครูมาดูกาเย่อาคงครั้งอาศัยสลบนิยมมาคราไงสระไอนี่อามาดูอาบยาเย่อาคงครั้งกาแจ้งมาดูกาไงไปรอดนาโอชีไอลีดนี่ไงถ้าไรนอกงานกะลังไงเพเจนายานากระไดงากรกตาถ้าคำชาอยากง่ายเลยกำมือกายง่ายเพนอมาสันดุมลาเรนเลง่ายโซระไอนี่อามาดูอาสัมนอกจอรีกาเสตีใครครางไงเชื่อกุดว่าเดเราร้องไห้ลำนาอย่างเมื่อราโรยาสัญยุบจงพีเลยครามาตุนาโนชกุดจำรานั่นเทกามไอกับผู้บางไงไรครากรุบเย็นทากสีกษาช่างรันกสีใหญ่ชนะลุยุเป็นชนะนี่ลอลายดาคงครั้งอาศัยสลบนิยมมาคราในสระไอนี่อามาดูอาบยาเย่อาคงครั้งการแทงมาดูกาง่ายไปรอดนาชีไอลีนี่ไงถ้าใครนอกงากะลังไงเพเจนายานากระไดงากรกตาถ้าคำชาอยากง่ายเลยกำมือกายง่ายเพโนมาสันจุมลาเรเนไงโซระไอนี่อามาดูอาสามนอจอรีกาเสตีใครครางไงเชื่อกุดว่าเดเราร้องไอลำนาอย่างเมื่อราโรยาเราร้องไอลำนาอย่างเมื่อราโรยาใจว่าก็รมลานาไรจะเนี่ย
မြင်နီယောင်တီခါဆိုင်ဆောင်တာခေါမနာလာမုံထုံးဆိုင်ဝါအာတာဖဲတူအိုင်ဖန်กุมทอนไอเสกูจังปราดาอยู่ปะปังไลทาคอมงาเงียพระนุ่มชามัดวาใสวาเรมรังอาสิยามโลไอวานาวาพังเนเชงไงวานากะชาคุณสอนมาไกรจิมไม่ยังคูนอกขับลายาชาเพขับลายาลืคอมนามุงจินแสนก็ได้ว่ากระรมลานาไรตาเยี่ยมยินนียองที่คราใสช่องตาคอมนาลามุงทุ่มแสว่าอาตาเพดูไอผ่านกุมทอนไอเสกูจาปังไลทาของนาเงียบรันนุ่มชามันวาใสวารมรังอาสิยามโลไอวานาว่าฟังในเชงไงวานาคือชาคุณสอนมัดไรจิมไม่ยามคูน้องขับลายาวานาวันตาได้วานาสุดท้ายเชื่อราขับลายาลูทำมันไอก็ชาเพขับลายาลูทำมันไอก็ชาเพมราดาญาตาเพงไงมรีได้สมสันเดตุขอไม่ชามาไงมีตบมิดเธอในลำในครูคุณโจน่าจึงคุมุงไงลืตาหน้าพรูว่าไอ้ถวยฉันนิ่งชีมังงานิ่งจันใจสักว่าใส่นูเพกลังใบครุ่มลูดันนาเพกไกรสังไงพาไร
จำเจ้าคำและฉันนั่งอายแต่ลำไงมีจึงมาไทยเพชรมูว่าลำคูได้มีเธอไงยุ่งลือกระคูดีนากุนไงใครนั้นว่ามาอยู่นึกว่าจับถูแผ่ดมได้เชื่อกูดูเธอเราเงาไอเดินแผ่ไม่รีดไอว่าน่าลำแผ่ไงชิงรันดูกระคูดีนากุนไงใครนั้นว่ามาอยู่นึกว่ามีมันแผ่ดมได้เชื่อกูกันลังมีก็ไงหรือว่าน่าชิงรันไอนกขับเต่าอย่าดูนากุนนู那不ว่าไอ้ถวยฉันนิ่งชีมันงานิ่งจันใจสักว่าใส่นูเพกลังใบคลุมลือดันนาเพกไกรสั่งไงพาไรจำเจ้าคำและฉันนั่งอายแต่ลำไงมีจูมันไทยเพชรว่าลำมูได้มีเธอไงยุบมองลือกระคูดีนากุนไงไกลนั้นว่ามาอยู่นึกว่าจับถูแผ่ดมได้เชื่อกูนึกเธอเรางาไอเดินแผ่ไม่รีดไอว่าน่าลำแผ่ไงชิงรันดูกระคูดีนากุนไงใครนั้นว่ามาอยู่นึกว่ามีมันเพชิงรันเชื่อกูกันลังมีก็ไงหรือว่าน่าชิงรันไอนกขับเต่าอย่าลืมนากุนนูกันลังมีก็ไงหรือว่าน่าชิงรันนกขับเต่าอย่าลือนากุนู sim sangani nang gragowareta nang shingrani bi ngam matkra ngai pe chu sha shangam cao dai ngai na asamani te sha ngai adani pe sha lai ngai tin dang sha na ngai cry sha ta tan bi ngai pe san thum nga sai pa ma jo dai zon bi nai la ma thai pe tam mu nhẹ cro gà ta tha quan gió khờ
但是你比该来么太爱总cha na mu tu nga na ko dan chang ma kha nang pe grau grau she do maกับไอ้ไงจริงข้าเพพบตอนนางเพอาลาเลมีดิกนายอสมานิเทชาไงแต่นี่เพชาไลไงที่ดังชนะไงใครสุดท้ายฉันพี่ไงเพมุสันดุมงาใสพอมาโจได้ซอมพี่ไงเมื่อไทยเพชรดำมูเย่อกรอกระดาษทาวันซ้อนครูอาจารย์เช่นในนี้ดีใครไล่มาไทยในซอนชานามูทุกงานนักโกจานช่างมาค้านางเพเราเชื่อดูไหมเดินฉันนะชิงนาดีไปมูลูนาเรไงครักชากรรมไอไงจริงข้าเพพอตอนนั้นนางเพอาลาเลดิกนายอนามาเลสลุมละไงมูลูใส่ไงมีดิกนี้รับห้องกำยาริชนะจันช่างในริมแต่นี่ดูว่าเย็นนี้นางพังเด็กจูดูแต่หน้ามุมเชื่อไว้หน้าจงยุบไม่ใช่ดูทิ้งเสียถ้าแพ้นางพังเด็กสานาเ
像令人的你读啊，念着你能旁的去读，在那么稍微那种又ไม่ใช่ลืมทิ้งเสถ้าแพ้นั่งพังเดชานาพอมันนับยุครถจะกูนางเพชงเชมีทุ่มลูเย่อะโกรกตาเปียวมัดขานางไงเพชเปียวงาจันช่างว่าเด่นนี่ถ้าแกแรงจิมูโกรทางายักไออยู่มันถ้ากำลังใบครุ่มดูนาคุณไงสกุดนายุบนาลือเงยมาเกานางายาเงยพระทายองก็คงสู้มานาลามานานังสอบยาเงยอัปรัติงก็สีมานาแต่ลำนี้มีแต่เช็คกูโกรธถ้าสิ่งยามนี้จูนางก็เงยชัดทันชัดกันเงยช่องลำยุมันเงยสลุมโดเจนละไงมีนางล้อมไม่เงยพระละจุ่มงามไอ้สอไอ้นางละไงฉันนางทักไล่ก็แต่งงานนางก็เงยชัดกันนางก็เงยอยู่มันนางก็เงยแค่เร็บราช่างว่าเด่นนี่ถ้าแค่แรงจิมูโกรทางายักไออยู่มังถ้ากำลังใบครุ่มลูนากุนในสกุดนายุนาลือเย่มากานางายาเย่พระทายองก็คงสู้มานาลามานานังโซยาเย่อัปรั
ก็สิมานาใจลำนี้มีแต่เจอกูโกรธถ้าสิ่งยามนี้จูนั่งก็เย่ฉันจะเช็คกันเย่ชงลำยุบมันเย่เส้นลมโดนเจ็บเล่นไงมีนั่งล้อมไม่เย่เปล่าและจุ่มไงโซ่ไอ้นับและไงชานั่งถักไรก็เด้งนั่งก็เย่เช็คกันนั่งก็เย่ยุบมันนั่งก็เย่แค่เร็บนาอยู่มันนางกงเย่อาแค่เร็บรานางกงเย่อยู่มันนางกงเย่อาแค่เร็บรา ถ้าไกลคราไออาสักอาบน้องมาใจเชเรชกันเชยีชาลาคอยองอามีปรีคราใสโกรธาดอลลาไอผู้สมวานาอาคังลือมาใส่น้ำปาและคอมาเส้นทางไกลคราไออาสักอาบน้องมาใจเชเรชกันเชยีชาละคอละเบาใส่ขาพี่นาที่นั่งมันอ่างไงลิดไปยูโซมงโซนิยมชงเดรถแสคลิปร้านราซาซาซากะซาแค่ว่าไปกันสักชั่วโมงนาไม่ต้องดองคนเชื่อรถดาสุมานาเรแค่ว่าไปยองกอดเก่านาเลยก็คงบีงำขาเมื่อเซลเบยองเพชรเทียมกันสายแต่เราไม่มาเจอมาดังดิบนากะไรอันที่กองลมอายไกลคราไออาสักอาบน้องมาใจเชเรชกันเชยีชาละคอละเบาใส่ขาพี่นาที่นั่งมันอ่างไงลิดไผ่มิวโซมง
所你用兄弟若在คลิปร้านราแค่ว่าไปกันสักนิดน้ำไม่จำลองคนช่วยรอดได้แต่เราไอ้นี่สุดมันน่าเร่แค่ว่าไปย้อนกอดเขานะแล้วก็คำนี้งับคราเมื่อเสียและเย่ยองเพลงถึงกันซาแค่ว่าไปกันสักนิดน้ำไม่จำลองคนช่วยรอดได้แต่เราไอ้นี่สุดมันน่าเร่แค่ว่าไปย้อนกอดเขานะแล้วก็คำนี้งับคราเมื่อเสียและเย่ยองเพลงถึงกันซาไกลคราอาสักอาบน้องมาใจเชื่อเรชกันเชื่อยิชาและขอแต่งช่างไงสุนาโครกจานาโซมีนิยาลาทองละมูนาชะกันนี่ซอนชานั่งเทเราง่ายแดงมากำลิ้นนิยมมาละมาดคราจะที่ไกเงี้ยนิดนี้เพียงมัดครามองดาครุมใจก็จะว่าไงน่าลำนี่สุดดันไอไรต่ออันละของเธอพักบินนาวาอยากเอาฉันแรงไหมสมโซสิ่งยำนี้คำเชยไงนางเทงขาเลือไอนางเพลงไงสระดีกใจไรถึงไม่ดีเลยสุ่มสมกรรมการเจน่าอยากละไออานาลังไม่คลุมสูน่าอยากไอรังอาเซลงอาจารย์นั่งคริงสักนาชราโจลูมาใจนั่งสายลำคู่ใบทางว่าหนูไรถึงไหนใครโซระไอลำนางเจนายาจากพระนางเพชรกรรมใดก็จะว่าไงน่าลำนี่สุดดันอะไรต่ออันละของเธอพักบินนาวา
có sẽ brain mai xóm gió xin nhầm ni khám xa giác ngày nàng thẹn khá lưu ai nàng về ngày số ra đích xe rai chân mai bi này xóm gió kamaka thế đã giác là ai analam bài không dung na yak ai rang asalam kata nang kring sa na shara jo lương ma thai nang sa ai làm khu vai thang hoa nụ như gió rang akron làm gai gai che na ya salom nan tha ban sa nga nu ja pra nang pe shakram da daiจะพอเจ้าจองเบาเส้นเวลาจองกกกะตาจองมานิคงอาศัยยองอามีมานีเพราะสันแสงไงซ้ำใครไลกาฉันเรียนคำลานาจองชราเพลางามาไอจะพอนาจานเพลางามาไอลุมพนาปะลองปิงงาไอก็เลยเชแควนาจงตานาใส่วันนี้มานีเพคมสิงรีงาเยอามเยทาคราละไอมาสันไม่ยันมิวชานีงายบุมสอนสากระจายมุงกำสาพาจีลำพังครานงาจองเชราเยอาบรันคงสุดเด่นลำเวยานาเพลางากะลังจำเจ้าไอเดนดูดาดุมตาเดว่ามันไม่อยู่ละไอไรเดิมฉันเทอาเมียนมาดังซ้ำนี้ไงมีเชียงรันมูดัดยังบุมโซเทขาดูมาแสจะพอนาจานเพลางามาไอลุมพนาปลองปิงงาไอก็เลยเชแควนาสุงทานาใส่วันนี้มานีเพคงสิงรีงาเยอามเยทาคราละไอคมสุขไอชราทางไงงาเต็มพา
รองไอชราธาเงียบรักแพ้อับน้องดามานี่เองเทศไม่อยู่ไอ้กันขอมีพาจีเจคราชกุดมุลุยอกะลังลังจำเจ้าไอเดนดูจังจุมตาเดว่ามัดมาอยู่ละไอไรทำฉันเทอาเมียนมาดังอันซ้ำนี้ให้มีเชิงรันมูดายังบุมโซเทขาลืมมาใส่มานี่เทขาลืมมาใส่คุมสุขไอลังงานาอาบาเพมราดาจาเงะกันนาวนี้งุยเปียวงาอูกาเงะกรอสันลมกะดานาสันสันได้คงพรูมาโยนั้นเทยองเพอบาไรสราหนึ่งสัญยุบตุงจีไลครามาตุนาโนชกุดจำรานั่นเทกามไอกับผู้บางไงไรคราชิงนิบมูนางงาอาจารย์ฉันกังนี่และปราเงะชิงมาครูยังครูมาดูกาเยอาคงครั้งอาศัยสลมนิยมมาคราไงโซราไอนิยามาดูอาบยาเยอาคงครั้งกาดังมาดูกาไงไปรอดนาโนชีไอลีดนี่ไงถ้าไรนอกงางานกะลังลังไงเพเจนายานากได้งากรองกันตาถ้าคำชาอยากงาไอเล่กำมะกะเองไงเพนอมาสันดุมลาเรเลไงโซราไอนี่อามาดูอาสัมนอกจอรีกาเสตีใครครางไงเชื่อกุดว่าเดราร้องไอลำนาอย่างเมื่อรารอยาหนึ่งสัญยุบตุงพีเลยครามาตุนาโนชกุดจำรานั่นเทกามไอกับผู้บางไงไรครากรุบเย็นทากสีกษาฉันรันกสีใหญ่ชนะลุยุไปชนะนี่ลอลายดาคงครั้งอาศัยสลมนิยมมาคราในโซราไอนิยา
na chi ai li ni ngai tha rai no nga nga kalang lang ai phe che na ya na ka dai nga kro ka ta tha kham sha yak nga ai le gamma ka e ngai phe no ma san tum la re le ngai so ra ai ni ama tu asam no chori ka se di kai krang ngai sha kut wa te ra rong ai lam na ya mơ ra ro ya ra rong ai lam na ya mơ ra ro ya Song da kom na la mung tum say wa a ta pe tum ai pan kum thon ai se ku ja brada yu pa bang lai ta kom na nya pra num sha mat wa sai wa rem brang a sing nyam lo ai sa kun son mat rai tim mayam khu no khap la ya wana wan ta de wana sim sai shira re ai la ka ja wa ngai che na sai wa che krum ten suna ga ni ngai tam mu gro ta ja rong ka sha phe khap la ya lu Kom na mung jin sai Good day Wa ga rum la na rai da Nye am yin ni yong ti kra sai Song da kom na la mung tum sai Wa a ta pe dum ai Pan Kum ton ai se ku ja bang lai ta kom na nya bran num sha man wa sai wa ram rang a si nyam lo ai wa na
Taman aigen shabet meradat ya. Ta pe ngai mride sum sande tu khomai cha ma ngai mi to mit tha nai lam ni kru kun jo na jing khu mong ngai lu ta na pru wa ai twe shin ning shi ma nga ning jan sai Sakaba sai nu pek lang bai Krum lu dan na pek grai sang ngai Parai jam jau kam la shin nang ai Tai lam ngai mi chung ma thai pek mu Wa lam khu Tai mi thak ngai yu ong lu Kra khudi na kun ngai krai nan wa ma yu nu a chap tu phe dom da she ku nu chat rao nga ai den phe merit ai wa na lam phe ngai shin ran nu Kra khudi na kun ngai krai nan wa ma yu nu a mit man phe dom da she ku kalang mi go ngai lu wa na shin ran ai no khap tao ya lu na kun nu na prua ai twe shin ning shi ma nga ning jan sai sakwa sai nu pek lang bai krum lu dan na pek grai sang ai parai cham jau kham la chin nang ai tai lam ngai mi ju ma thai pek Dai mi thak ngai yu mong lu Kra khudi na kun ngai gai nan wa ma yu nu a chap tu phe dom da she ku nu the rao nga ai den phe merit ai wa na lam phe ngai shin ran lu Kra khudi na kun ngai gai nan wa ma yu nu a mi man phe shin ran she ku kalang mi go ngai lu wa na shin ran ai no khap tao ya lu na kun nu kalang mi go ngai lu wa na shin ran ai nó khắp đào ya lu na cung nu
ပြောစင်စားငါနီနံကရာကောဝရဲတာနံရှင်ရန်နီဘီငမ်မတ်ခရာငိုင်ဖဲချူရှာရှင်ငမ်ကောက်တိုင်းငိုင်ငါအစမနီတရှာငိုင်အတနီဖဲရှာလိုက်ငိုင်ทิ้งดังฉันนะไงใครฉันจะจันปีไงเพสันทุมงาใส่พามาจดได้ซอมบินไม่ลาเมื่อไทยเพตามมูเนี่ยครอกตาทาวันซ้อนคู่อาจจะฉันเองนี่พี่ไกลไล่มาไทยไงจนฉันนั้นทุกงานนักก็ดันจังมาข้านางเพกราวกราวเชดูมาเดินเช้านาชินาอีไปมูลูนาเรไงครับชากามไอไงจริงข้าเพพบตอนนานางเพอาลาเลมีจิกนายโยสมานีเทชาไงแต่นี่เพชาเลยไงที่ดังฉันนะไงใครสุดท้ายฉันพี่ไงเพมุสันทุมงาใส่พอมาจงได้ซอมบีไงเมื่อไทยเพชรมูเย่อากรอกตาทาวันซ้อนคู่อาจจะเช่นในนี้ดีไกลไล่มาไทยในซอนชานามูทุกงานนักโกจันช่างมาค้านำเพเราเชื่อดูไหมเดินฉันนะชินาดีไปมูลูนาเรไงครักชากรรมไอไงจริงข้าเพพบตอนนั้นนำเพอาลาเลจิกนาโยนามาไลสลุมละไงมูลูใส่ไงมีจิกนี้รับห้องกับญาริ เ
ถ้าแพ้นั่งพังเดชานานาอามาดูมาขอคนนายุบถึงที่ไหลคราคู่อดกบนานาชินามาดูนี่ก็สลุงกามาดูกาชนะดูมาขอนาโซดายุบใส่กูชนะจังช่างนิ่งเรียนแต่ไม่ดูว่าเงียบนี้นั่งพังเด็กจูดูได้น้ำมูโชว์ไว้หน้าจอยุบไม่ใช่ลืมทิ้งเสียถ้าแพ้นั่งพังเดชานานาอามาดูมาคนนาจุบตรงที่ไหลคราคู่อดก่อนนานาชินาดูนี่ก็สลุงกามาดูกาชนะดูมาขอนาโซดายุบใส่กู 라펑 경야리นาอามาดูมาขอคนนายุบตรงที่ไหลคราคู่อดก่อนนานาชินามาดูนี่ก็สลุงกามาดูกาชนะดูมาขอนาโซดายุบใส่กูนาอามาดูมาขอคนนายุบตรงที่ไหลคราคู่อดก่อนนานาชินามาดูนี่ก็สลุงกามาดูกาชนะดูมาขอนาโซดายุบใส่กู 영배 갈지 주고 왔어요จะพอมันนับยุบรถจะกูนั่งเพชงเชมีทุ่มลูเงอะโกรกตาเปียวมัดครานั่งไงเพชเปียวงาจันช่างว่าเด่นมีทักแกแรงจิมูโกรทางอายักไออยู่มันทักกันลังใบครุ่มดูนาคุณไงสกุดนายุบนาลือเงมาเกานางอายาเงอพระทะยังก็คงสุมานาลามานานังสอกยาเงอพระทิงก็สีมานาไทยลาวนี้มีแต่เชกูโกรธาสิงยามนี้จูนางก็เงอาชัดทาชัดกันเงอาชงลำยุมังเงอาสลุงโดเจนละไงมีนางล้อมไม่เงพระละจุ่มงามไอ้โซไอ้นางละไงฉันนางทักไล่ก็แต่งงานางก็เงอาชัดกันนางก็เงอายุมังนางก็เงอาแค่เร็บรา
ช่างว่าเด่นนี่ทักกะเรนจีมูโกรทางอายักไออยู่มังทักกะลังแบครุ่มลูนากุนเลชกุดนาอยู่นาลูเย่มากานางอาญาเย่อัปรัตายองก็คุมสุมานาลามานา nang soya yeah everything goes mana dai lam ni mi ta cha ku kro ta sinyam ni tu yeah nang gong yeah shata shakat yeah shom lam yuk man yeah asalom do jet le ngai mi nang lo mai nge bra la chum na ai so ai nang le ngai sha nang tha lai ka dai nang go nghe shakat nang go nghe yuk man nang go nghe ka rep na nang go nghe yuk man nang go nghe ka rep na nang go nghe yuk man nang go nghe ka rep na Xin ta gai khá ai à sắc ám nóng mát dày Sẽ rê sẽ cân sẽ ý sẽ là khó Dòng ám nhị brí khá dày Gro ta đó là ai Bú xóm hoa na à khang lưu mặt say nam ba là khó mà xin ta gai khá ai à sắc ấm nóng mát dày sẽ rê sẽ cân sẽ ý sẽ là khó là bao sai khá phi na tuy nàng man ang ai lít bay nhu so mong so ni yong trong đê rót say khép ra ra sa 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 ka sa khen hoa phải cơn sa trong nhẹ nào vẫn chẳng gom con sẽ rót ta Terra ai ni sumat na re Khen hoa về yong cột cao nào lời câu hàng bi nắng khả mà sẽ là bê yo
是热是干是一下来空และเบาใส่ขาพี่นาที่นางมันอ่างไอลิดไผ่มิวโซมุงโซนิยมชงเดรถแท้คลิปร้านราแค่ว่าไปกันสักนิดน้ำมันจะโดนคนช่วยรถดาแต่ร้ายนี้สุ่มมันน่าเร่แค่ว่าไปยอมก็เก่านะแล้วก็คำพี่งับคราเมื่อเสียและเกยยองเพลงถึงกันซาแค่ว่าไปกันสักนิดน้ำมันจะโดนคนช่วยรถดาแต่ร้ายนี้สุ่มมันน่าเร่แค่ว่าไปยอมก็เก่านะแล้วก็คำพี่งับคราเมื่อเสียและเกยยองเพลงถึงกันซาแต่รักไปเมื่อเจอดังดิบลาก็ไรอันเธอก็ลองไปเส้นทางไกลคล้ายอาสักอาบน้องมาใจเชื่อเรชกันเชื่อยิชาและขอแต่งช่างไงสุนาโกรกจานาโซมีนิยาลาทองละมูนาชะกันนี่ซอนชานั่งเทเราง่ายแดงมากำเล่นนิยมมาละมาดคราจะได้กันเย็นยินนี้เพียงมัดครามองดาครุมใจก็จะว่าไงน่าลำนิสุนดันไอไรดอกอันละของเธอพาบินนาวาอยากเอาฉันแรงไหมสมโซสิ่งยำนี้คำเชื่อยังไงนางเทงขาลือไอ nàng phê ngày gió ra thích say rồi đừng mai đi này sum sum kamaka thế na yak lại ana lam mai krum du na yak ai rang asalong ngata nang kring sa na shara cho lưu mặt say nàng xa ai làm khu bay thang hoa nụ rồi tìm ngày cây số ra ai làm nàng chết na ya chạm phá nàng phê sức răng đà đây
ก็จะวางอะไรน่าลำในสุนดันอะไรต่ออันละของเธอพักดีนาวาอยากก็ฉันเปลี่ยนไม่สมโซสิ่งยำนี้คำชายาไงนางเทงขาลือไอนางเพลงไงโซระดิกแซไรจะไม่บีนายสุ่มโซกรรมการเจน่าอยากละไออานาลำไปครมสูงน่าอยากไอบรังอาสลมกันจานั่งคริงสับนาชราโจลืมมาใจนางสายลำคู่ใบทางว่านูยูโซบรังอาครลำใครอยากไก่เจนายาสลมนางท่าปันสักงานูจะพระนางเพชรกรรมใดจะพอเจ้าจองเบาเส้นเวลาจองกกกระตาจองมานิคมอาศัยยองอามีมานีเพราะสันแสงไงซ้ำใครไลกาฉันเรียนคำลานาจองชราเพลางามาไอจะพอนาจานเพลางามาไอลุมพนาปะลองปิงงาไอกะลวยเชแควนาชุงตานาใส่วันนี้มานีเพคมสิงรีงาเยอามิทาคราละไอมาสันไม่ยันอยู่ชานีง่ายบุมสอนสากระจายมุมกำสาพาจีลำพังครานงาจองเชราเยอาบรันคงสุดเดลำเวยานาเพลางากะลังจำเจ้าไอเดนดูจาจุมตาเดว่ามัดมาอยู่ละไอไรเดมฉันเทอามีมาดังซ้ำนี้ให้มีชิงรันมูดาดยังบุมโซเทขาดูมาแสจะพอนาจานเพลางามาไอลุมพนาปะลองบิงงาไอก็เลยเชแควนาชุงตานาใส่วันนี้มา
နီဖက်ခုံစင်ရီငါရဲ့အမြင့်တာခါလာအိုင်ခုံစုပ်အိုင်ရှရာထားငိုင်ငါတင်ဖန်ရာra rong ai shara tha ye bran phe ap non da mani that me you I can call me pa ji je crash good mo lu yo kalang lang jam jau I tend to jam dum da de wa mat ma yu la ai right dim shan te a myen ma da nga sam ni ai myin chin ran mu da yan bum so te kha lu ma sai ma ni te kha lu ma sai kum su ai lam nga na abba phe mara da ja nye kanau ni ngui pyo nga u ga nye cross along ga na san san de kum pru ma yo nan the yong phe abba gai so ra ning san yup tung ji lai kra matuna no skut tamra nan the kam ai ka phu ba ngai rai kra sing nip mu na nga a jan chin kang ni la bra nye sing ma kru yang kru ma du gaคงครั้งอาศัยสลมนิยมมาคราไงโซราไอนี่อามาดูอาบยาเงอาคงครั้งกาแจ้งมาดูกาไงไปรอดนาโนชีไอลิดนี่ไงถ้าไรนอกงางานgalang lang ai phe je na ya na gdai nga kro ga ta ta kham sha yak nga ai le gamma ka ngai phe no ma san tum la re le ngai so ra ai ni ama tu asam no jore Kasati Prai krang ai shakut wate Radong ai lam na ya Mararo ya สัญยุกจงพีเลยครามาจนนาโนชกุดจำรานั่นเทกามไอกับผู้บางไงไรครากรุบเย็นทักสีกษาช
ฉันรันก็สีใหญ่ชนะลูยูเป็นชนะนี่โลลายดาเยอะคุ้มครังอาศัยสลงนิยมมาคราในสระไอ้นี่มาดูอาบยาเยอะคุ้มครังการทำมาดูกาง่ายไปรอดนาชีไอลีนี่ไงถ้าใครนอกงากะลังไงเพเจนายานากระไดงาโกรธกระจาถ้าคำชาอยากงาไอเล่กะเมื่อกะเองไงเพโนมาสันจุมลาเรเลไงโซระไอนี่อามาดูอาสามนอจอรีกาเสดีใครครางไงฉันกุดว่าเจระรองไอลำนานยาเมื่อระรอยาระรองไอลำงายาเมื่อระรอยามีนิยมที่คราใส่ช่องตาความน่าละมุนทุ่มใส่ว่าตาเพชรดูไปผ่านกุมทอนไอเสกูจาประดาอยู่ปะปังไล่ทาคอมนาเงียบประนุ่มชามัดว่าใส่ว่าเรียมรังอาสิยามโลไอว่านาว่าพังในเชงไงว่านาก็ชาคุณสอนมาไกรจิมไม่ยังคู่นอกขับลายาว่านาวันตาเดว่านาสิมใจเชราเรไอลาก็จะว่าไงเจน่าใสชาเพขับลายาลืคอมนามุงจินแสนก็ได้ว่ากรมลานาไรดาเยี่ยมยินนิยมที่คราใส่ช่องตาคอมนาลามุงทุ่มใส่ว่าตาเพชรดูไอผ่านกุมทอนไอเสกูจาปังไล่ทาของนา
sai waram ranga sinyam lo ai wana wa phang ne she ngai wana kisha kun son mat rai ti mayam ku non khap la ya wana wan da de wana sim sai she ra re ai la ke jawa ngai je na sai wa che krung ten suna ga ni ngai tam mu gro tha cha krung lo ai ye amerani bai sum ru taman ai ke sha phe khap la ya lu taman ai ke sha phe khap la ya lu taman ai ke sha phe maradat ya ta phe ngai mri de sum san de tu khom mai cha ma ngai mi to mit tha nai lam ni kru kun jo na jin khu mong ngai lu ta na pru wa ai thwe xuân ninh suy mà nga ninh chan sai sakaba sai nu pek lang bai krum lu dan na pe grai sang ai parai jam jau kham la shin nang ai tai lam ngai mi chu ma thai pe mu wa lam khu dai mi the ngai yu ong lu ra khu di na kun ngai grai nan wa ma yu nu a chap tu phe dom da she ku nu che rao nga ai den phe merit ai wa na lam phe ngai shin ran nu ra khu di na kun ngai grai nan wa ma yu nu a mi man phe dom da she ku kalang mi go ngai lu wa na shin ran ai no khap tao ya lu na kun nu na pru wa ai thwe xuân ninh suy mà nga ninh chan sai sakaba sai nu pek lang bai krum lu dan na pek grai sang ai parai jam jau kham la chin nang ai tai lam ngai mi chu ma thai pek dai mi the ngai yu mong lu ra khu di na kun ngai gai nan wa ma yu nu a chap tu phe dom da she ku nu the rao nga ai den phe merit ai wa na lam phe ngai shin ran lu ra
คู่ที่น่าคุ้นในใครนั้นว่ามาอยู่นึกว่ามีมันเพชิงรันเชกูกันลังมีก็ไงหรือว่าน่าชิงรันไอนอกขับเต่าอย่าลืมน่าคุ้นนูกันลังมีก็ไงหรือว่าน่าชิงรันไอนอกขับเต่าอย่าลืมน่าคุ้นนู ငွေပျော်စင်စားငါနီနံကရာကောဝရဲတာနံရှင်ရန်နီဘီငမ်မတ်ခရာငိုင်ဖဲချူရှာရှင်ငမ်ကောက်တာAsamani desha Ngai Adani pe shalai Ngai Tindang shana Ngai cry Shata jan bi ngai pe Sandung ngasai Pama jodai zombie My loveไทยเพจำมูเนี่ยกรอกระดาษวันซ้อนครูอาจจะใช้ในนี้พี่ไกลไล่มาไทยในซ้อนชานามุทุนงานนักคนจันจังมาค้านางเพGrau shadow man Deng shall not Shinagi Bai mulu na re Ngai krak shagam ai Ngai jing ka pe po dona Nang pe ala le Tik na yo Asamani desha Ngai Adani pe shalai Ngai Tindang shana Ngai cry Sudah jan bi ngai pe Musandum ngasai Pama jodai zombie Ngaiไทยเพชรมูเย่กรอกระดาษวันซ้อนครูอาจจะเช่นในนี้พี่ไกลไล่มาไทยในซ้อนชานามูจุงนานาโคจันช่างมาค้านำเพเราเช
도말 땡샹다 싱나니 bai mu lu na re ngai krak sha kam ai ngai jing kha pe pho ton na nang pe ala le mi tik na yo na ma lai slum la ngai mu lu sai ngai mi tik ni ai 라펑 금냐리 Sana Jan chang ning ring te ni duwa Nye mi ni nang pang de to do Dai na mu show way na zon Yup mai sai lu Ting se ta pai Nang pang de sana Chẳng ninh riêng tên đi đua nhẹ miền đi nàng phang để to do đại nam mô show way na zon yup mai sai lu tình sẽ tha phai nàng phang để sa na
พอมันนับยุบรถจะกูนางเพชงเชมีทุ่มลูเย่อะโกรกตาเปียวมัดครานางไงเพชเปียวงาจันช่างว่าเด่นนี่ทักแกแรงจิมมูโกรทางายักไออยู่มันทักกันลังใบครุ่มดูนาคุณไงสกุดนายุบนาลูเงมาเกานางอายาเย่อาพระทายองก็คงสู้มานาลามานานังสอกยาเย่อาพระทิงก็สีมานาไทยลาวนี้มีแต่เธอกูโกรธถ้าสิ่งยามนี้จูนางก็เย่ฉันทักกันเย่ชงลำอยู่มันเย่สลมโดเจนละไงนี่นางลงไม่เย่เพลละจุ่มงาไม่สอไอ้นางละไงฉันนางทักไล่ก็แต่งงานางก็เย่ฉันกันนางก็เย่อยู่มันนางก็เย่แค่เร็บราช่างว่าเด่นนี่ทักแรงจิมมูโกรทางายักไออยู่มังทักกันลังใบครุ่มลูนากุนไอสกุดนาอยู่นาลูเย่มากานางอายาเย่อาพระทายองก็คงสู้มานาลามานานังโซยาเย่อัปรัติงก็สีมานาไทยลำนี้มีแต่เธอกูโกรธถ้าสิ่งยามนี้จูเย่นางก็เย่ฉันทักกันเย่ชงลำยุบมันเย่เส้นลมโดเจนละไงมีนางลมไม่เย่เพลละจุ่มงาไงโซไอ้นางละไงชานางทักไล่ก็แต่งงานางก็เงียฉันกันนางก็เงียอยู่มั่งนางก็เงียแค่เร็บรานางก็เงียอยู่มั่งนางก็เงียแค่เร็บรานางก็เงียอยู่มั่งนางก็เงียแค่เร็บรา ta gai khai asak am nong ma tai shere shakan she yi sha la kho yong a mi pri krasai grota don la ai pu som wana akang lu
มาใส่น้ำปลาและคอมาสื่นทางไกลคราอาสักอาบน้องมาใจเชเรชกันเชยีชาละคอละเบาใส่ขาพี่นาที่นั่งมันอ่างไอลิดไปยูโซมงโซนิยมชงเดรถไซคลิปร้านราซาซาซากะซาแค่ว่าไปกันสักนิดหนาวว่าจังดองคนเชื่อรถดาแต่รายนี้สุมานาเรแค่ว่าไปย้อนกอดเก่าหนาวเลยก็ความดีงามค่าเมื่อเซลเบียยองเพชรเทียมกันสายแต่เราไม่มาเจอมาดังดิบนากะไรอันเทกอลมอายไกลคราอาสักอาบน้องมาใจเชเรชกันเชยีชาละคอละเบาใส่ขาพี่นาที่นั่งมันอ่างไอลิดไผ่มิวโซมงโซนิยมชงเดรถไซคลิปร้านราซาซาซากะซาแค่ว่าไปกันสักนิดหนาวเป็นจังโดนคนเชื่อรถดาแต่รายนี้สุมานาเรแค่ว่าไปย้อนกอดเก่าหนาวแล้วก็คำดีงามคราเมื่อเซลเบียยองเพชิมกันสาแค่ว่าไปกันสักนิดหนาวเป็นจังดองคนเชื่อรถดาแต่รายนี้สุมานาเรแค่ว่าไปย้อนกอดเก่าหนาวแล้วก็คำดีงามคราเมื่อเซลเบียยองเพชิมกันสาไกลคราอาสักอาบน้องมาใจเชเรชกันเชยีชาละคอแต่งช่างไงสุนาโกรกจานาโซมีนิยาลาทองละมูนา
ฉันกันนี่จอนชานั่งที่เราง่ายแดงมากำลิ้นนิยมมาละมาดคราจะที่กะเย็นยินนี้เพียงมัดครามองดาครุมใจก็จะว่าง่ายน่าลำนี่สุนดันอะไรต่ออันละของเธอพักบินนาวาอยากเอาฉันแรงไหมสมโซสิ่งยามนี้คำชายาไงนางเทงขาลือไอนางเพลงไงโซระดิกใจไรถึงไม่ดีไหนสุมโซกรรมการเจน่าอยากละไออานาลังไปครุมสูน่าอยากไอรังอาเซลงอาจารนั่งคริงสะนาชราโจลืมมาใจนางสายลำคู่ใบทางว่าหนูไรถึงไงใครโซระไอลำนางเจนายาจะพระนางเพชรกรรมใดก็จะว่าง่ายน่าลำนี่สุนดันอะไรต่ออันละของเธอพักบินนาวาอยากเอาฉันแรงไหมสมโซสิ่งยามนี้คำชายาไงนางเทงขาลือไอนางเพลงไงโซระดิกแสไรจะไม่บีนายสุมโซกรรมการเจน่าอยากละไออานาลังไปครุมสูน่าอยากไอรังอาสลมกระจานั่งคริงสักนาชราโจลืมมาใจนางสายลำคู่ใบทางว่าหนูยูโซบราอาครลำไกรอยากไกเจนายาสลุมนานท่าปันสักงานูจะพระนางเพชรกรรมใดจะพอเจ้าจองเบาเส้นเวลาจองกกกระจาจองมานิคงอาศัยยองอามีมานีเพราะสันแสงไงซ้ำใครไลกาฉันเรียนคำลานาจองชราเพลางามาไอจะพอนา
จานเพลางามมาไอลุมพุนาปลองปิงงาไอกันลวยเชแควนาชุงตานาใส่วันนี้มานีเพคมสิงรีงาเยอามเยทาคราละไอมาสันไม่ยันมิวชานีง่ายบุมสอนสากระจายมุงกำสาพาจีลำพามครานงาจองเชราเยอาบรันคงสุดเดลำเวยานาเพลางากะลังจำเจ้าไอเดนดูจาดุมตาเดว่ามันไม่อยู่ละไอไรเดิมฉันเทอาเมียนมาดังซ้ำนี้ให้มีชิงรันมูดาดยังบุมโซเทขาลืมมาแสจะพนาจานเพลางามาไอลุมพนาปลองปิงงาไอกันเลยเชแควนาชุงตานาใส่วันนี้มานีเพคมสิงรีงาเยอามเยทาคราละไอคมสุบไอชราทางไงงาเต็มพันระรองไอชราทาเงียบรักแพ้อับน้องดามานี่เอเท็ดไม่อยู่ไอกันขอมีพาจีเจคราชกุดมุลุยอกะลังจำเจ้าไอเดนดูจังดุมตาเดว่ามัดมาอยู่ละไอไรเดิมฉันเทอาเมียนมาดังซ้ำนี้ให้มีชิงรันมูดาดยังบุมโซเทขาลืมมาใส่มานีเทขาลืมมาใส่คุมสุบไอลำงานาอาบาเพมราดาจาเงะกันนาวนี้งุยเปียวงาอูกาเงะกรอสันลงกระดานาสันได้คงพรูมาโยนั่นเทยองเพอบาไรโซรานิ่งสัญยุบตุงกีไลครามาตุนานอชกุดจำรานั่นเทกามไอกับผู้บางไงไรคราชิงนิบงูนาง
ฉันกังนี่และปราเย่เชียงมาครูยังครูมาดูกาเย่อาคุ้มครังอาศัยสลมนิยมมาคราไงสระไอนี่อามาดูอาบยาเย่อาคุ้มครังกาแจ้งมาดูกาไงไปรอดนาชีไอลีนี่ไงถ้าไรนอกงานกันลังไงเพเจนายานากได้งากรองกันตาถ้าคำชาอยากงาไอเล่ก็ไม่กายง่ายเพนอมาสันจุมลาเรนเลไงโซระไอนี่อามาดูอาสัมนอกจอรีกาเสตีใครครางไงเชื่อกุดว่าเดเราดองไอลำนาอย่างเมื่อราโรยาสัญยุบจงพีเลยครามาตุนานอชกุดจำรานั่นเทกรรมไอกับผู้บางไงไรครากรุบเย็นทากสีกษาช่างรันกสีใหญ่ชนะลุยุไปชนะนี่ล้อลายดาคุ้มครังอาศัยสลมนิยมมาคราไงสระไอนี่อามาดูอาบยาเย่อาคุ้มครังกาแทบมาดูกาไงไปรอดนาชีไอลีนี่ไงถ้าใครนอกงากะลังไงเพเจนายานากะได้งากรองกะตาทางคำชาอยากงาไอเล่กะมากะเองไงเพโนมาสันจุมลาเรเลไงโซระไอนี่อามาดูอาสามนอจอรีกาเสตีใครครางไงเชื่อกุดว่าเดเราร้องไอลำนาอย่างเมื่อราโรยาเราร้องไอลำนาอย่างเมื่อราโรยาช่องดาคอมนาลามุงทุ่มแสงว่าตาเพดุมไอผ่าน
ประนุ่มชามัดว่าใส่ว่าเรียมรังอาสิยามโลอายว่านาว่าพังเนเชงไงว่านาก็ชาคุณสอนมาใครจิมไม่ยังคูนอกขับลายาว่านาวันตาเดว่านาชิมใจเชราเรไอลาก็จะว่าไงเจน่าใสว่าเทครุมเต็นสุนากานีไงดำมูกรอท่าจากรองไอเยอามาราดีใบสุมรู้จำมันไอก็ชาเพขับลายาลือสาธาไม่ใครคอมน้ำมุงจินแสนก็ได้ว่าก็รมลานาไรตาเยี่ยมยินนิยองที่คราใส่ช่องตาคอมนาลามุงทุ่มใส่ว่าตาเพดูปังไล่ทาของนาเงียบรันนุ่มชามันว่าใส่ว่าเรมรังอาสิยามโลอายว่านาว่าฟังในเชงไงว่านาคือชาคุณสอนมัดไรจิมไม่ยามคูน้องขับลายาว่านาวันตาได้ว่านาสุดท้ายเชื่อราขับลายาลูทำอะไรก็ชาเพขับลายาลูทำอะไรก็ชาเพมาราดาดยาตาเพงไงมรีได้สมสันเดทุกคนไม่ชามาไงมีตบมิดเธอในลำในครูคุณโจน่าจึงคุกมุงไงลือตาหน้าปรูว่าไอ้ถวยฉันนิ่งชีมังงานิ่งจันใจสักบ่าใส่นูเพกลังใบครุ่มลูดันนาเพใครสั่งไงพาไรจำเจ้าคำและฉันนั่งอายแต่ลำไงมีจึงมาไทยเพชรมูว่าลำคู่ได้มีแค่ไงยุ่งลูกระคูดีนากุนไงใครนั้นว่ามาอยู่
จับทูแผ่ดมดัชกูดูเธอเรางาไอเจนแผ่ไม่รีดไอว่าน่าลำแผ่ไงชิงรันดูกระคูดีน่ากูไงใครนั้นว่ามาอยู่นึกว่ามิกมันแผ่ดมดัชกูชิงรันไอนอกขับเต่าอย่าดูนากุนูนาปรูว่าไอ้ทรฉันนิ่งชีมังงานิ่งจันใจสักว่าใส่นูเพกลังใบคลุมลือทันนาเพกไกรสังไงพาไรจำเจ้าคำและฉันนั่งไอใจลำไงมีจูมันไทยเพกว่าลำมูได้มีเธอไงยุบมงลือกระคูดีน่ากูไงไกลนั้นว่ามาอยู่นึกว่าจับทูแผ่ดมดัชกูนึกเธอเรางาไอเจนแผ่ไม่รีดไอว่าน่าลำแผ่ไงชิงรันดูกระคูดีน่ากูไงใครนั้นว่ามาอยู่นึกว่ามีมันแผ่ชิงรันเชกูกันลังมีก็ไงหรือว่าน่าชิงรันไอนอกขับเต่าอย่าลืมนากุนูกันลังมีก็ไงหรือว่าน่าชิงรันนอกขับเต่าอย่าลือนากูนู ပြောစင်စားငါနီနံကရာကောဝရဲတာနံရှင်ရန်နီဘီငမ်မတ်ခရာငိုင်ဖဲချူရှာရှင်ငမ်ကောက်တာอาสมานีเทชาไงอดนีเพชาไลไงทิ้งดังเชนาไงใครฉันจะเดินปีไงเพสันทุ่มงาใสพามาโจได้ซอมบีนายลาเมื่อไทยแพ้ตามมูเย่เอาครอกระดาษทาวันซ้อนครูอาจจะใช้ในนี้พี่ไกลไล่มาไทยในซอนชานามูทุกงานนักกงดันจังมาค้านางเพGrau she do me
siakam ai ngai jing kha pe phok don na nang pe ala le ni tik na yo Asamani tesha ngai atani pe shalai ngai jindang shana ngai cry chuta jan pi ngai pe usan dum nga sai pama jo dai zombie ngai naมื่อไทยเพชรมูเย่อากรอกระดาษวันจนครูอาจจะเช่นนี้ดีใครไล่มาไทยในซอนชานาจุงงานนักโกจันช่างมาค้านำเพGround shade to my Deng shana Shinani Bai mulu na re Ngai krak shakam ai Ngai jing kha pe Pho ton na Nang pe ala le Tik na yo nama lai slum la ngai mulu sai ngai mi tik ni ai La phong cầm nhà đi. Sana chan chang ning ring te ni duwa ye mi ni nang pang de to do dynamo show when I on you my say ting say ta pai nang pang de sana chẳng nên riêng tên đi đua nhẹ nhàng đi nàng phang để to do dynamo show way na zo yup mai sai lu ting se ta pai nàng phang để sana
ကျေးဇူးပါဆက်พอมันนับยุบรถจุกูนางเพชงเชมีทุ่มลูเงอะกรอกตาเปียวมักครานางไงเพชเปียวงาจันช่างว่าเด่นนี่ถ้าแกแรงจิมูโกรธางายักไออยู่มันถ้ากำลังใบครุ่มลูนาคุณไงสกุดนายุบนาลือเงมากานางายาเงยประทายองก็คงสู้มานาลามานานังอุศยาเงยอัปรัติงก็สีมานาแต่ลำนี้มีแต่เช็คกูโกรธาสิงยามนี้จูนางก็เงยชัดทันชัดกันเงยช่องลำยุมันเงยสลมโดเจนละไงมีนางร้องไม่เงยพระละจุ่มงามไอ้สอไอ้นางละไงฉันนางทักไล่ก็แต่งงานนางก็เงยชัดกันนางก็เงยอยู่มันนางก็เงยแค่เร็บราช่างว่าเด่นนี่ถ้ากระแรงจิมูโกรธางายักไออยู่มังถ้ากำลังใบครุ่มลูนาคุณในสกุดนายุนาลือเงมากานางายาเงยประทายองก็คมสู้มานาลามานานังโซยาเงยอัปรัติงก็สีมานาแต่ลำนี้มีแต่เธอกูโกรธาสิงยามนี้จูนางก็เงยชัดทันชัดกันเงยช่องลำยุบมันเงยเส้นลมโดเจนละไงมีนางล้อมไม่เงยพระละจุ่มงาไงโซไอ้นางละไงชานางทักไล่ก็แต่งงานางก็เงียชัดกันนางก็เงียอยู่มั่งนางก็เงียแค่เร็บรานางก็เงียอยู่มั่งนางก็เงียแค่เร็บรานางก็เงียอยู่มั่งนางก็เงียแค่เร็บรา ta gai khai asak am nong ma tai
是热是干，是一下拉空。用阿米布里卡塞，กรธาดอลลาร์ผู้สมวานาอาคังลือมาใส่น้ำปาและคอมาเส้นทางไกลคราอาสักอาบน้องมาใจ是热是干是一下拉空ละเบาใส่ขาพี่นาที่นั่งมันอ่างไอลิดไปยูโซมงโซนิยมชงเดรถแสงคลิปร้านรา看我被跟上去面闹，不等空空是弱的，但让爱你速满那热。看我被用过高闹，了够狂比难看，没谁了别用陪天跟上。ลมอายไกลคราอาสักอาบน้องมาใจ是热是干是一下拉空ละเบาใส่ขาพี่นาที่นั่งมันอ่างไอลิดไผ่มิวโซมงโซนิยมชงเดรถแสคลิปร้านราแค่ว่าไป跟上去面闹不等空空是弱的但让爱你速满那热看我被用过高闹了够抗比难看没谁了别用陪天跟上看我被跟上去面闹不等空空是弱的但让爱你速满那热看我被用过高闹了够抗比难看没谁了别用陪天跟上ลมอเส้นทางไกลคราอาสักอาบน้องมาใจ是热是干是一下拉空
แต่งช่างไงสุนาโกรกจานาโซมีนิยาลาทองละมูนาชะกันนี่ซอนชานั่งเทเราง่ายแดงมากำลิ้นนิยมมาละมาดคราจะได้กันเย็นยินนี้เพียงมัดครามองดาครุมใจก็จะว่าง่ายน่าลำนิสุนดันอะไรต่ออันละของเธอพาบินนาวาอยากเอาฉันแรงไหมสมโซสิ่งยำนี้คำชายาไงนางเทงขาเลือไอนางเพลงไงโซระดิกใจไรถึงไม่ดีเลยสุ่มโซกรรมการเจน่าอยากละไออานาลังไม่คลุมสูน่าอยากไอรังอาเซลงอาจารย์นั่งคริงสักนาชราโจลืมมาใจนางสายลำคู่ใบทางว่าหนูไรถึงไงใครโซระไอลำนางเจนายาจะพระนางเพชรกรรมใดก็จะว่าง่ายน่าลำนิสุนดันอะไรต่ออันละของเธอพาบินนาวาอยากเอาฉันแรงไหมสมโซสิ่งยำนี้คำชายาไงนางเทงขาเลือไอนางเพลงไงโซระดิกใจไรจะไม่ดีนายสุ่มโซกรรมการเจน่าอยากละไออานาลังไม่คลุมสูน่าอยากไอรังอาสลมกระจานั่งคริงสับนาชราจบลืมมาใจนางสายลำคู่ใบทางว่าหนูอยู่โซกรังอาครลำใครอยากไกลเจนายาสลุมนางท่าปันสักงานูจะพระนางเพชรกรรมใดจะพอเจ้าจองเบาเส้นเวลาจองกกกระตาจองมานิคมอาศัยยองอามีมานีเพราะสันแสงไงซ้ำใคร
来个生人看啦那จงชราเพลางามาไอจะพอนาจานเพลางามาไอลุมพนาปะลองปิงงาไอก็ลวยเชแควนาจงตานาใส่วันนี้มานีเพคมสิงรีงาเยอามิทาคราละไอมาสันไม่ยันมิวชานีงายบุมสอนสากระจายมุงกำสาพาจีลำพามครานงาจงเชราเยอาบรันคงสุดเดินลำเวยานาเพลางากะลังจำเจ้าไอเดนดูจาดุมตาเดว่ามันไม่อยู่ละไอไรเดิมฉันเทอาเมียนมาดังสามนี้ไงมีชิงรันมูดัดยังบุมโซเทขาดูมาแสจะพอนาจานเพลางามาไอลุมพนาปะลองปิงงาไอก็เลยเชแควนาสุงทานาใส่วันนี้มานีเพคมสิงรีงาเยอามิทาคราละไอคมสุบไอชราทางไงงาเต็มผ่านระรองไอชราทาเย็บรักเพอับน้องดามานี่เอเจ็ดไม่อยู่ไอกันขอมีพาจีเจคราชกุดมุลุยอกะลังจำเจ้าไอเดนดูจังจุมตาเดว่ามัดมาอยู่ละไอไรทำฉันเทอาเมียนมาดังสามนี้ให้มีชิงรันมูดัดยังบุมโซเทขาลืมมาใส่มานีเทขาลืมมาใส่คุมสุบไอลังงานาอาบาเพมราดัดยาเงกันนาวนี้งุยเปียวงาอูกาเงกรอสันลมกระดานาสันได้คงพรูมาโยนั้นเธอยองเพอบาไรโซรานิ่งสัญยุบตุงจีไลครา
มาตุนาโนชกุดจำรานั่นเทกามไอกับผู้บางไงไรคราชิงนิบงูนางงาอาจารย์ฉันกังนี่และปราเย่เชิงมาครูยังครูมาดูกาเย่อาคงครั้งอาศัยสลบนิยมมาคราไงโซราไอนี่อามาดูอาบยาเย่อาคงครั้งกาดังมาดูกาไงไปรอดนาโอชีไอลีนี่ไงทะไกรนอกงางานกะลังไงเพเจนายานากได้งากรองกันตาถ้าคำชาอยากงาไอเล่กำมะกะเองไงเพนอมาสันจุมลาเรเลไงโซราไอนี่อามาดูอาสัมนอกจอรีกาเสตีใครครางไงเชื่อกุดว่าเดราร้องไอลำนาอย่างเมื่อรารอยาสัญยุกจงพีเลยครามาตุนาโนชกุดจำรานั่นเทกามไอกับผู้บางไงไรครากรุบเย็นทากสีกษาฉันรันกสีใหญ่ชนะลุยุเป็นชนะนี่ลอลายดาคงครั้งอาศัยสลบนิยมมาคราไงโซราไอนี่อามาดูอาบยาเย่อาคงครั้งกาดังมาดูกาไงไปรอดนาชีไอลีนี่ไงทะไรนอกงางากะลังไงเพเจนายานากะได้งากรองกะตาถ้าคำชาอยากงาไอเล่กะมะกะเองไงเพนอมาสันจุมลาเรเลไงโซราไอนี่อามาดูอาสามนอจอรีกาเสตีใครครางไงเชื่อกุดว่าเดราร้องไอลำนาอย่างเมื่อรารอยาราร้องไอลำนาอย่างเมื่อรารอยาว่าก็รมลานาไรจะแง่มีนี้
用的kra塞上大空那拉蒙图塞哇啊搭配杜爱潘共同爱是古家 Brada you babang lai ta kom na nya pranum shamat wa sai warem branga sinyam lo ai wa na wa phang ne she ngai wa na ka sha kun son mat rai tim mayam khu no khap la ya wa na wa ta de wa na sim sai she ra re ai la ka ja wa ngai che na saiก็ชาเพขับลายาลืคอมนามุงจินใสก็ได้ว่ากรุมลานาไรดาเยี่ยมยินนิยมที่คราใสช่องดาคอมนาลามุงทุ่มใสว่าอาตาเพดุมไอผ่านกุมทอนไอเสกูจาbang lai ta kong na nya bran num shaman wa sai waram rang a sinyam lo ai wa na wa phang ne she ngai wa na ku sha kun son mat rai ti mayam khu no khap la ya wa na wan ta de wa na sim sai she raขับลายาลูทำอะไรก็ชาเพขับลายาลูทำอะไรก็ชาเพมาราดาญาta pe ngai mri de sum san de tu khom mai cha ma ngai mi to mit tha nai lam ni kru kun jo na jing khu mong ngai lu ta na pru wa ai thwe xuân ninh suy mà nga ninh chan sai sakaba sai nu pek lang bai krum lu dan na pe grai sang ai
ไรจำเจ้าคำและฉันนั่งอายแต่ลำไงมีจูมาไทยเพชรมูว่าลำคูได้มีแค่ไงยุ่งลือกระคูดีนากูไงใครนั้นว่ามาอยู่นึกว่าจับถูแพ้ดมได้เชื่อกูดูเธอเรางาไอเดินแพ้ไม่รีดไอว่าน่าลำแพ้ไงชิงรันดูกระคูดีนากูไงใครนั้นว่ามาอยู่นึกว่ามีมันแพ้ดมได้เชื่อกูชิงรันไอนกขับเต่าอย่าดูนากุนู那不ว่าไอ้ทเวฉันนิ่งชีมันงานิ่งจันใจสักว่าใส่นูเพกลังใบคลุมลือทันนาเพกไกรสังไงพาไรจำเจ้าคำและฉันนั่งอายแต่ลำไงมีจูมันไทยเพกว่าลำมูได้มีแค่ไงยุบมองลือกระคูดีนากูไงไกลนั้นว่ามาอยู่นึกว่าจับถูแพ้ดมได้เชื่อกูนึกแค่เรางาไอเดินแพ้ไม่รีดไอว่าน่าลำแพ้ไงชิงรันลือกระคูดีนากูไงใครนั้นว่ามาอยู่นึกว่ามีมันแพ้ชิงรันเชื่อกูกันลังมีก็ไงหรือว่าน่าชิงรันไอนกขับเต่าอย่าลืมนากุนูกันลังมีก็ไงหรือว่าน่าชิงรันนกขับเต่าอย่าลือนากูนู ပြောစင်စားငါနီနံကရာကောဝရဲတာနံရှင်ရန်နီဘီငမ်မတ်ခရာငိုင်ဖဲချူရှာရှင်ငမ်ကောက်တာAsamani tesha ngai adani pe shalai ngai tindang shana ngai cry shatajan bi ngai pe sandum ngasai pama jodai zombie my loveไทยเปตามูเย่อครอกระดาษวันซ้อนครู
但是你比该来么才爱总cha na tu ngana ko dan chang ma kha nang pe grau grau she tu maกับไอ้ไงจริงข้าเพพบตอนนางเพอาลาเลมีจิกนายอสมานิเทชาไงแต่นี่เพชาไลไงที่ดังชนะไงใครสุดท้ายจันพี่ไงเพอุสันดุงงาใสพอมาโจงได้ซอมพี่ไงเมื่อไทยเพดำมูเงียกรอกระดาษวันจนอาจารย์เช่นในนี้ดีใกล้ไล่มาไทยในซอนชานามูทุกงานนักโกจานช่างมาค้านำเพเราเชื่อดูไหมเดินฉันนะสิ่งนั้นไปมูลูนาเรไงคราชากรรมไงจริงข้าเพพอตอนนั้นเพอาลาเลจิกนายอนามาเลสลุมละไงมูลูใส่ไงมีจิกนี้รับห้องกับยาริชนะจันช่างในริมแต่นี่ดูว่าเย่มิลีนางพังเดจูดูได้นามูชาวเวนาซงยุบไม่ใช่ทิ้งเสถ้าพายนางพังเดสานาใส่คุ
ความมันนับยุบรถจุกูนางเพชงเชมีทุ่มลูเย่อะโกรกตาเปียวมัดครานางไงเพชเปียวงาจันช่างว่าเด่นนี่ถ้าแกแรงจิมูโกรทางอายักไออยู่มันถ้ากำลังใบครุ่มดูนากุนไงสกุดนายุบนาลือเย่มาเกานางอายาเย่อพระทายองก็คงสู้มานาลามานานังสอกยาเย่อพระทิงก็สีมานาไทยลำนี้มีแต่เธอกูโกรธาสิ่งยำนี้จูเย่นางก็เย่ฉันทาฉันกันเย่ชงลำอยู่มันเย่สลงโดเจนละไงมีนางล้อมไม่เย่ประละจุ่มงาไอ้โซไอ้นางละไงฉันนางทักไล่ก็แต่งงานางก็เย่ฉันกันนางก็เย่อยู่มันนางก็เย่แค่เร็บราช่างว่าเด่นนี่ถ้าแค่แรงจิมูโกรทางอายักไออยู่มังถ้ากำลังใบครุ่มลูนากุนไอสกุดนาอยู่นาลือเย่มากานางอายาเย่ประทายองก็คงสู้มานาลามานานังโซยาเย่อันประทิงก็สีมานาใจลำนี้มีแต่เธอกูโกรธาสิ่งยำนี้จูเย่นางก็เย่ฉันจะเช็คกันเย่ชงลำยุบมันเย่เสลมโดเจนละไงมีนางล้อมไม่เย่ประละจุ่มงาไอ้โซไอ้นางละไงชานางทักไล่ก็แต่งงานางก็เงียฉันกันนางก็เงียอยู่มั่งนางก็เงียแค่เร็บรานางก็เงียอยู่มั่งนางก็เงียแค่เร็บรานางก็เงียอยู่มั่งนางก็เงียแค่เร็บรา ta gai khá ai à sắc am nóng mát dày sẽ rê sẽ căng sẽ ý sẽ là khó yong à mi pri khá dày gro ta đó là ai bu som wa na akang lu man say nam ba la kho mà xin ta gai khá ai à sắc ấm nóng mát dày
谁是跟是一下来空La bao sai khá phi na Đi nàng man ang ai lít bay Nhu so mong so ni yong Shong de Rọt sai Khịp ra ra Sa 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 ka sa Khen hoa phải cơn sa chung nhiên nào Vẫn chẳng đong con sẽ rốt ta Khen hoa về dòng con cao nào lời câu khang bi ngắn khả mà sẽ là để dòng phê trên gần xa ta ra ai mà cha mà đang tiếp na gà rai ăn thế con lo Gai khai Asak ap nong mat say Shere shakan she yi sha la kho La bao sai kha phi na Ti nang man ang ai lit pai Nhu so mong so ni yong Shong de Rọt sai Chẳng đón con sẽ rót ta Thế ra ai đi xuống mặt nà rê Khen hoa về dòng con cao nào Là có khang bi ngắm khả Mà sẽ là ghê dòng phê trên gần xa Khen hoa về cách xa sắp nhìn nào Và chẳng đón con sẽ rót ta Khen hoa về dòng con cao nào lời con khang bi ngắn khả lời sẽ là để yong phê chừng gần xa ra ai mà cha đang đi na girl I am take off long Gai khai Asak ap nong mat say Shere shakan she yi sha la kho Teng changai sona Krokatana so min niala Tola muna shakan ni zon cha Nang te rao ngai dang makam lin ni yong malamat kra Jadi kanye ni Pyong mat kra mong da krum
ก็จะว่าไงน่าลำในสุนดันอะไรต่ออันละของเธอพาบินนาวาอยากเอาฉันแรงไหมสมโซสิ่งยำนี้คำเชื่อไงนางเทงขาลือไอนางเพลงไงโซระดีกใจไรจะไม่ดีเลยสมโซกรรมการเทน่าอยากละไออานาลังไม่ครุมสูน่าอยากไอรังอาเซลงอาจารนังคริงสักนาชราโจลืมมาใจนางสายลำคู่ใบทางว่าหนูไรถึงไงใครโซระไอลำนางเจนายาจะพระนางเพชรกรรมใดก็จะว่าไงน่าลำในสุนดันอะไรต่ออันละของเธอพาบินนาวาอยากเอาฉันแรงไหมสมโซสิ่งยำนี้คำเชื่อไงนางเทงขาลือไอนางเพลงไงโซระดีกใจไรจะไม่บีนายสมโซกรรมการเทน่าอยากละไออานาลังไปครุมสูน่าอยากไอรังอาสลมกระจานังคริงสักนาชราโจลืมมาใจนางสายลำคู่ใบทางว่าหนูอยู่โซบรังอาครลำใครอยากไกเจนายาสลุมนานท่าปันสักนานูจะพระนางเพชรกรรมใดจะพอเจ้าจองเบาเส้นเวลาจองกกกะตาจองมานิคมอาศัยยองอามีมานีเพราะสันแสงไงซ้ำใครไลกาฉันเรียนคำลานาจองชราเพลางามาไอจะพอนาจานเพลางามาไอลุมพนาเปลองปิงงาไอก็เลยเชแควนาชุงตานาใส่วันนี้
มานีเพคมสิงรีงาเยอามิทาคราละไอมาสันไม่ยันมิวชานีง่ายบุมสอนสากระไดมุงกำสาพาจีลำพังครานงาจองเชราเยอาพระคงสุดเดลำเวยานาเพลางากำลังหลังจำเจ้าไอเดนดูจาดุมตาเดว่ามันไม่อยู่ละไอไรเดิมฉันเทอาเมียนมาดังซ้ำนี้ให้มีชิงรันมูดาดยังบุมโซเทขาลืมมาแสจะพอนาจานเพลางามาไอลุมพนาปลองปิงง่ายกันเลยเชแควนาสุงทานาใส่วันนี้มานีเพคคมสิงรีงาเยอามิทาคราละไอคมสุบไอชราทางไงเต็มพันระรองไอชราทาเงียบรักแพ้อับน้องดามานี่เอเจ็ดไม่อยู่ไอกันขอมีพาจีเจคราชกุดมุลุยอกำลังหลังจำเจ้าไอเดนดูจังดุมตาเดว่ามัดมาอยู่ละไอไรเดิมฉันเทอาเมียนมาดังซ้ำนี้ให้มีชิงรันมูดาดยังบุมโซเทขาลืมมาใส่มานีเทขาลืมมาใส่คุมสุขไอลังงานาอาบาเพมาราดาจาเงะกันนาวนี้งุยเปียวงาอูกาเงะกรอสันลมกดานาสันได้คงพรูมาโยนั้นเธอยองเพอบาไรโซราสัญยุบตุงจีไลครามาตุนาโนชกุดจำรานั่นเทกามไอกับผู้บางไงไรคราชิงนิบงูนางงาอาจารย์ฉันกังนี่และปราเงะเชิงมาครูยังครูมาดูกาเยอาคงครั้งอาศัยสลมนิยมมาคราไง
ทะไรนอกงางากะลังลังไงเพเจนายานากะได้งากรองกะตาถ้าคำชาอยากง่ายเลยกำมือกายง่ายเพนอมาสันดุมลาเรนเลง่ายโซระไอนี่อามาดูอาสังนอกจอรีกาเสตีใครครางไงเชื่อกุดว่าเดราร้องไห้ลำนาอย่างเมื่อรารอยาสัญยุบจงพีเลยครามาตุนานอชกุดจำรานั่นเทกามไอกับผู้บางไงไรครากรุบเย็นทากสีกษาช่างรันกสีใหญ่ชนะลุยุเป็นชนะนี่ล้อลายดาคงครั้งอาศัยสลงนิยมมาคราในสระไอนี้มาดูอาบยาเงยคงครั้งการดังมาดูกาง่ายไปรอดนาชีไอลีนี่ง่ายถ้าใครนอกงางากะลังลังไงเพเจนายานากะได้งากรองกะตาถ้าคำชาอยากง่ายเลยกะเมื่อกายง่ายเพนอมาสันดุมลาเรเลง่ายโซระไอนี่อามาดูอาสามนอจอรีกาเสตีใครครางไงเชื่อกุดว่าเดราร้องไอลำนาอย่างเมื่อรารอยาราร้องไอลำนาอย่างเมื่อรารอยามีนิยมที่คราใส่ช่องทางความน่าละมุนทุ่มใส่ว่าตาเพชรดูไปผ่านกุมทอนไอเสกูจาประดาอยู่ปะปังไล่ทาคอมนาเงียบระนุ่มชามัดว่าใส่ว่าเรียมรังอาสิยามโลไอว่านาว่าพังในเชงไงว่านาก็ชาคุณสอนมาไกรจิมไม่ยามคู่นอกขับลายาว่านาวันตาเดว่านาสิมใจเชราเรไอ
ครุลำสาธาไม่ใครคอมน้ำมุงจินแสงก็ได้ว่ากระรมลานาไรดาเยี่ยมยินนิยองที่คราใส่ช่องตาคอมนาลามุงทุ่มใส่ว่าตาเพดูบังไล่ทาของนาเยี่ยมรันนุ่มชามันว่าใส่ว่ารำรังอาสียามโลอายว่านาว่าฟังในเชงไงว่านาคือชาคุณสอนมันไรจิวไม่ยามคู่น้องขับลายาว่านาวันตาได้ว่านาสุดท้ายเชื่อราขับลายาลูทำมันไอก็ชาเพขับลายาลูทำมันไอก็ชาเพมาราดาญาตาเพงไงมรีได้สมสันเดทุกความไม่ชามาไงมีตบมิดเธอในลำนี้ครูคุณโจน่าจึงคุมุงไงลูตาหน้าพรูว่าไอ้ถวยฉันนิ่งชีมังงานิ่งจันใจสักว่าใส่นูเพกลังใบครุ่มรู้ดันนาเพใครสั่งไงพาไรจำเจ้าคำและฉันนั่งอายแต่ลำไงมีจูมาไทยเพชรมูว่าลำคู่ได้มีเธอไงยุ่งลูกระคูดีน่ากุนไงใครนั้นว่ามาอยู่นึกว่าจับถูแผ่ดมดัชกูดูเธอเรางาไอเดินแผ่ไม่รีดไอว่าน่าลำแผ่ไงชิงรันดูกระคูดีน่ากุนไงใครนั้นว่ามาอยู่นึกว่ามิกมันแผ่ดมดัชกูกันลังมีก็ไงรู้ว่าน่าชิงรันไอนกขับเต่าอย่าดูน่ากุนนูนาปรูว่าไอ้ถวยฉันนิ่งชีมังงานิ่งจันใจสักว่าใส่นูเพกลังใบครุ่มลือทันนาเพกไกรสั่งไง
คู่ดีน่ากุนไงไกลนั้นว่ามาอยู่นึกว่าจับถูแผ่ดมดัชกูนึกแค่เรางาไอเจนแผ่ไม่รีดไอว่าน่าลำแผ่ไงชิงรันดูกราคู่ดีน่ากุนไงไกลนั้นว่ามาอยู่นึกว่ามีมันแผ่ชิงรันเชกูกันลังมีก็ไงหรือว่าน่าชิงรันไอนอกขับเต่าอย่าลืมน่ากุนนูกันลังมีก็ไงหรือว่าน่าชิงรันไอนอกขับเต่าอย่าลืมน่ากุนนู ငွေပျော်စင်စားငါနီနန်းကရာကောဝါရဲတာနန်းရှင်ရန်နီဘီငမ်မတ်ခရာငိုင်ဖဲချူရှာရှင်ငမ်ကောက်တာAsamani tesha ngai adani pe shalai ngai tindang shana ngai cry shatajan bi ngai pe sandum ngasai pama jodai zombie nai laไทยเปตันมูเย่อกรอกระดาษวันจอนครูอาจจะใช้ในนี้พี่ไกลไล่มาไทยในจอนชานามูจุนนานาโกดันจังมาคานางเพGrau shadow man Deng shall not Shinani Bai mulu na re Ngai krak shagam ai Ngai jing ka pe po dona Nang pe ala le Tik na yo Asamani tesha ngai adani pe shalai ngai tindang shana ngai cry shutajan bi ngai pe musandum ngasai pama jodai zombie ngai naไทยเพตันมูเย่อกรอกระดาษวันจอนครู
Atan chening ni đi gái lại mang say ngày giòn cha nàng hông tung ngã nạ cô đàn chàng mà khá nàng phê grau grau che tu mai cha cảm ai ngày trình khá phê khó tròn nàng phê à la lên mi tích na yo na ma lại slum là ngày mù lu say ngày mi tích ni aiรับห้องกับยาริฉันน่าจันช่างในริมแต่นี่ดูว่าเย็นนี้นางพังเด็กจูดูได้น้ำมูเชื่อไว้น่าสนยุบไม่ใช่ทิ้งเสียถ้าพายนางพังเด็กสานาช่างนิ่งเรียงแต่ไม่ดูว่าเย็นนี้นางพังเด็กจูดูได้น้ำมูเชื่อไว้น่าสนยุบไม่ใช่ลืมทิ้งเสียถ้าพายนางพังเด็กชนะยุบแสงกู
번 만나 유러지고 낭패숑 셈이 둠루 예 아그로가다 뼈막하 낭아이 배셔 뼈가 잔창화된 니 타게렌 지무그로 당하야 유망 타갈랑바이 그럼 누나군 나시굿 나유 나루 예마가 나가야 예 앞라타 영거 콤수마나 라마나 낭소야 예 앞라팅거 시마나 달람니 민타체 구크로타 싱냠니주 예 낭광예 아샤타 샤칸 예 아숑람 유망 예 아설롬 도젠랑아니 낭롱랑예 브랄라줌가 에소 아이 낭랑아이샤 낭탁라이 그탱아 낭광예 아샤칸 낭광예 아유망 낭광예 아까렘라 창화된 니 타카렌 지무그로 당하야 유망 타kalang바이 그럼 루나군 내시굿 나유 나루 예마가 낭아야 예 아브라타 영거 콤수마나 라마나 낭소야 예 아브라팅 거시마나 달람니 민타차 구크로타 싱냠니주 예 난공예 아샤타 샤칸 예 아숑람 육만 예 아셀롬 도젤랭아이미 낭롬망예 브랄라줌나 나이소 아이 낭랭아이샤 낭탈라이 그탱아 낭공예 아샤칸 낭공예 아육망 낭공예 아카렘나 낭공예 아육망 낭공예 아카렘나 낭공예 아육망 낭공예 아카렘나 ta gai khai asak am nong ma tai shere shakan she yi sha la kho yong a mi pri krasai grota ndon la ai bu som wana akang lu mà sẽ nam ba lá khô mà xin ta gai khai asak ap nong ma tai
热是根是一下拉空La bao sai khá phi na Đi nàng man ang ai lít bay Nhu so mong so ni yong Shong de Rọt sai Khịp ra ra Sa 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 ka sa Khen hoa phải cơn sa chum yin nào Vẫn chẳng gom con sẽ rốt ra Terra ai ni sumat na re Khen hoa về yong cột cao nào lời câu khang bi ngắn khả mà sẽ là để yong phe thêm gần xa Terra ai mà cha mà đang đi na Lord Gai khai asak ap nong mat sai Shere shakan she yi sha la kho La bao sai kha phi na Di nang man ang ai lit pai Nhu so mong so ni yong Shong de Rọt sai Chẳng đồn con sẽ rót ra Terra ai ni xuống mặt na re Khen hoa về yong cột cao nào là câu khang bi ngắm khả mà sẽ là để yong phe thêm gần xa Khen hoa về cái xa trong nhìn nào và chẳng đồn con sẽ rót ra Terra ai ni sumat na re Khen hoa về yong cột cao nào lời câu khang bi ngắm khả mà sẽ là để yong phe thêm gần xa Terra ai mà cha đang đi na Girl ai am te có lòng ai Xin thạc gai khai asak ap nong mat sai Shere shakan she yi sha la kho Teng shangai sona Krokatana so min niala Tola muna shakan ni zon cha Nang te rao ngai teng makam lin ni yong malamat kra Jadi kanye ni Pyong mat kra mong da krum
say Kejawangaya na alam ni sundan ay raito Ang lakong ta binawaอยากเอาฉันแรงไหมสมโซสิ่งยามนี้คำชายนางเทงขาหรือไอนางเพลงไงโซระดิกใจไรจะไม่ดีเลยสูงส่งกรรมการเจน่าอยากละอานาลังไปคลุมสูน่าอยากร่างอาเซลงอาจารย์นั่งคริงสักนาชราโจลืมมาใจนั่งสายลำคู่ใบทางว่าหนูไรถึงไงใครโซระไอลำนางเจนายาจะพระนางเพชรกรรมใดKejawangaya na alam ni sundan ay raito Ang lakong ta binawaอยากเอาฉันแรงไหมสมโซสิ่งยามนี้คำชายนางเทงขาหรือไอนางเพลงไงโซระดิกใจไรจะไม่บีนายสูงโซกรรมการเจน่าอยากละอานาลังไปคลุมสูงน่าอยากร่างอาเซลงอาจารย์นั่งคริงสักนาชราโจลืมมาใจนางสายลำคู่ใบทางว่าหนูอยู่โซบรังอาครลำไกรอยากไกเจนายาสลุมนางท่าปันสักงานูจะพระนางเพชรกรรมใดจะพอเจ้าจองเบาเส้นเวลาจองกกตาจองมานิคงอาศัยยองอามีมานีเพราะสันแสงไงซ้ำใครไลกาฉันเรียนคำลานาจองชราเพลางามาไอจะพอนาจานเพลางามาไอลุมพนาปลองปิงงาไอก็ลวยเชแควนาจงตานาใส่ว
วันนี้มานี่เพคคมสิงรีงาเยอามเยทาคราละไอมาสันไม่ยันมิวชานีง่ายบุมสอนสากระจายมุมกำสาพาจีลำพามครานงาจองเชราเยอาพระคนสุดเดลำเวยานาเพลางากำลังหลังจำเจ้าไอเดนดูจาดุมตาเดว่ามันไม่อยู่ละไอไรเดิมฉันเทอาเมียนมาดังซ้ำนี้ให้มีชิงรันมูดัดยังบุมโซเทขาลืมมาแสจะพนาจานเพลางามาไอลุมพนาปลองบิงง่ายก็เลยเชแควนาสุงทานาใส่วันนี้มานี่เพคงสิงรีงาเยอามเยทาคราละไอคมสุบไอชราทางไงงาเดินผ่านระรองไอชราทาเงียบรักแพ้อับน้องดามานี่เองแทนไม่อยู่ไอกันขอมีพาจีเจคราชกุดมุลุยอกำลังหลังจำเจ้าไอเดนดูจังจุมตาเดว่ามัดมาอยู่ละไอไรเดิมฉันเทอาเมียนมาดังซ้ำนี้ให้มีชิงรันมูดัดยังบุมโซเทขาลืมมาใส่มานี่เทขาลืมมาใส่คุมสุบไอลำงานาอาบาเพมาราดัดยาเงะกันนาวนี้งุยเปียวงาอูกาเงะกรอสันลมกระดานาสันได้คงพรูมาโยนั่นเทยองเพอบาไรสอราหนึ่งสัญยุบตุงจีไลครามาตุนานอชกุดจำรานั่นเทกามไอกับผู้บางไงไรคราชิงนิบงูนางงาอาจารย์ฉันกังนี่และปราเงะเชิงมาครูยังครูมาดูกาเฮอาคงครั้งอาศัยสลมนิยมมาค
áp giá nghe ác không khang gá đang mất uga ngay bay rót na ngô chi ai lít ni ngay thả gái nó ngang ngang cả làng làng ngay phê thế na ya na cái đấy ngà còn cái ta ta không cha yak ngà ai lên cầm mất cái ngay phê nó mà san đum la ren lệ ngay so ra ai ni ama tu asam no chori ka se tiใครครางไงเชื่อกุดว่าเดเราร้องไห้ลำนาอย่างเมื่อราโรยาหนึ่งสัญยุบตรงพี่เลยครามาตุนาโนชกุดจำรานั่นเทกรรมไอกับผู้บางไงไรครากรุบเย็นทากสีกษาช่างรันกสีใหญ่ชนะลุยุเป็นชนะนี่ล้อลายดาคงครางอาศัยสลมนิยมมาคราในสระไอนิยามมาดูอาบยาเงอาคงครางกาดังมาดูกาไงไปรถนางูชีไอลีนี่ไงถ้าใครนอกงางากะลังไงเพเจนายานากระไดงาโครงกระตาทางคำชาอยากงาไอเล่กำมือกะเองไงเพโนมาสันจุมลาเรเล่ไงโซระไอนี่อามาดูอาสามโนจอรีกาเสดีใครครางให้ฉันกุดว่าเจเราร้องไอลำนาอย่างเมื่อราโรยาเราร้องไอลำนาอย่างเมื่อราโรยาก็รมลานาไรตาแง่มีนิยมที่คราใส่ช่องตาความนาลามุงทุ่มใส่ว่าตาเพดุมไอพันกุมทอนไอเสกูจาประดาอยู่ปะปังไลทาคอมมาแง่พระนุ่มชามัดว่าใส่ว่าเรียมรังอาสิยามโลไอว่านาว่าพังเนเชงไงว่านา
ไอกระชาเพขับลายาลือสาธาไม่ใครคอมนามุงจินแสก็ได้ว่าก็รำลานาไรดาเยี่ยมยินนิยองที่คราใส่สองตาคอมนาลามุงทุ่มใส่ว่าตาเพดูบังไล่ทาของนาเยี่ยมรันนุ่มชามันว่าใส่ว่ารำรังอาสียามโลอายว่านาว่าฟังในเชงไงว่านาคือชาคุณสอนมันไรจิมไม่ยามคู่น้องขับลายาว่านาวันตาได้ว่านาสุดท้ายเชื่อราขับลายาลูทำอะไรก็ชาเพขับลายาลูทำอะไรก็ชาเพมาราดาดยาตาเพงไงมรีได้สมสันเดทุกคนไม่ชามาไงมีตบมิดเธอในลำนี้ครูคุณโจน่าจึงคุมงไงลือตาหน้าพรูว่าไอ้ถวยฉันนิ่งชีมังงานิ่งจันใจสักบ่าใส่นูเพกลังใบครุ่มลูดันนาเพใครสั่งไงพาไรจำเจ้าคำและฉันนั่งอายแต่ลำไงมิดยุงมาไทยเพชรมูว่าลำคู่ได้มิดแค่ไงยุ่งลูกระคูดีนากุนไงใครนั้นว่ามาอยู่นึกว่าจับทูเพดมได้เชื่อกูดูเธอเรางาไอเดนเพไม่รีดไอว่าน่าลำเพไงชิงรันดูกระคูดีนากุนไงใครนั้นว่ามาอยู่นึกว่ามิกมันเพดมได้เชื่อกูกันลังมีก็ไงหรือว่าน่าชิงรันไอนกขับเต่าอย่าดูนากุนู
anh thuê Sân ninh sĩ mà ngà ninh chân dài Sắc bà say nu phek lăng bay Khrum lư thân na phek gray sang ngày Phà rây chăm châu khăm lại chân na ngà ai Tại lòng ngay miệt dù mất thay phek làm mù tay mít chạy ngay giúp mộng lưu ra khu đi na côn ngày ngày nàng qua mơ du nữ hoa chập thu về đúng đã sẽ cũ nữ chạy lâu ngã ai tên về Mary ai qua na làm về ngày sinh ra nữ ra khu đi na côn ngày ngày nằm qua má du nữ hoa mịt màn phê sinh ran sẽ cũ cái lăng mi gò ngái lưu hoa na sinh ran ai nó khắp tàu ya lưu na côn nữ cái lăng mi gò ngái lưu hoa na sinh ran nó khắp đào ya lư na cung nữ nàng nguy biểu xem ra ngàn ni nàng ra có hoa rai ta nàng sinh ra ni bi ngắm mặt ra ngày phê chú cha sinh ngắm cao đại ngày na asamani tesha ngày adani pe shalai ngày thiên đàng shana ngày khai shatajan bi ngày pe san thum nga sai pama jo dai zombie ngày la mơ thay bè ta mù nhẹ áo gà ta tha quan gión khờ à tên trên anh ni bi gái lại mặt thay ngày giòn cha na mù đúng ngà na con dan chẳng mà khá nàng phê grau grau she do mai den shao na sin na ni bay mulu na re ngai krak sha kam ai ngai jing kha pe phok don na nang pe ala le Tik na yo
Samani Tesha Ngai Ateni Pe Shalai Ngai Chindang Shana Ngai Cry Should I be Ngai Pe Usandum Nasai Palmer John Die Zombie Ngai มื่อไทยเพชรดำมูเย่อากรอกระดาษวันจนครูอาจจะเช่นในนี้ดีไกลไล่มาไทยในซอนชานามูจุงงานาโคจานช่างมาค้านำเพเราเชื่อดูไหมเดินฉันนะชิงนาดีไปมูลูนาเรไงครักชากรรมไอไงจริงข้าเพพอตอนนั้นนางเพอาลาเลDik na yo na ma lai slum la ngai mu lu sai ngai mi dik ni ai รับห้องกำยาริชนะจันช่างในริงแต่นี่ดูว่าเย่มิลีนางพังเด็กจูดูได้นามุชเวนาซงยุบไม่ใช่ทิ้งเสถ้าพายนางพังเด็กสานาช่างนิ่งริงแต่นี่ดูว่าเย็นยันนี้นั่งพังเด็กจูดูได้นาโมโชว์ไว้นาจนยุบไม่ใช่ลืมทิ้งเสถ้าแพ้นั่งพังเดชานา
พอมันนับยุบรถจะกูนางเพชงเชมีทุ่มลูเย่อะโกรกตาเปียวมักครานางไงเพชเปียวงาจันช่างว่าเด่นนี่ทักแกแรงจิมมูโกรทางอายักไออยู่มันทักกันลังใบครุ่มลูนาคุณไงสกุดนายุบนาลือเงมากานางายาเงอพระทายองก็คงสู้มานาลามานานังอุศยาเงอพระทิงก็สีมานาแต่ลำนี้มีแต่เธอกูโกรธถ้าสิ่งยามนี้จูnàng có nghe rất ta sẽ cất nghe trong lòng yêu mang nghe sân lòng đôi chân lần ngày nàng lòng mai nghe rất là chung ngày so ai nàng lắng ngày sàn nàng thả lại cái tay nàng có nghe rất cất nàng có nghe yêu mang nàng có nghe cái rep raช่างว่าเด่นนี่ทักแรงจิมมูโกรทางอายักไออยู่มังทักกันลังใบครุ่มลูนากุนในสกุดนายุนาลือเย่มากานางอายาเย่ปรัทายองก็คมสู้มานาลามานานังโซยาเย่อัปรัติงก็สีมานาแต่ลำนี้มีแต่เธอกูโกรธถ้าสิ่งยามนี้จูเย่นางก็เย่ฉันจะเช็คกันเย่ชงลำยุบมันเย่เส้นลมโดนเจ็บเล่นไงมีนางล้อมไม่เก็บเราและจุ่มไงโซ่ไอ้นางและไงชา nàng thả lại cái tay nàng có nghe sự ca nàng có nghe yêu mang nàng có nghe cái rep na nàng có nghe yêu mang nàng có nghe cái rep na nàng có nghe yêu mang nàng có nghe cái rep na. Xin ta gai khá ai sắc ám nóng mát dày Sẽ rê sẽ cân sẽ ý sẽ là khó Dòng ám nhị brí khá dày Gro ta đó là ai Bú xóm hoa na khang lưu mà
สักอับน้องมาใจเชเรชกันชื่อยิชาละคอละเบาใส่ขาพี่นาที่นั่งมันอังไงลิดไปยูโซมงโซนิยมชงเดรถแสงคลิปร้านราซาซาซากะซาแค่ว่าเป็นกันซาชิมยินนาเป็นจังดองคนเชื่อรถดาเทรายนี่สุมัดนาเรแค่ว่าเป็นยงกดเก่านาเลยก็พังบีงั้นค่ะมาเซลเบียยองเพชรเทียมกันซาแต่เราไม่มาเจอมาดังทิพนากระไรอันที่ก็ลมอายไกลคราอาสักอาบน้องมาใจเชเรชกันเชยิชาละคอละเบาใส่ขาพี่นาที่นั่งมันอังไงลิดไผ่มิวโซมงโซนิยมชงเดรถแสงคลิปร้านราซาซาซากะซาแค่ว่าเป็นกันซาชิมยินนาเป็นจังดองคนเชื่อรถดาเทรายนี่สุมัดนาเรแค่ว่าเป็นยงกดเก่านาแล้วก็ขับบีงับครามาเซลเบียยองเพชรเทียมกันซาแค่ว่าเป็นกันซาชิมยินนาเป็นจังดองคนเชื่อรถดาเทรายนี่สุมัดนาเรแค่ว่าเป็นยองกดเก่านาแล้วก็ขับบีงับครามาเซลเบียยองเพชรเทียมกันซาลมอายเส้นทางไกลคราอาสักอาบน้องมาใจเชเรชกันเชยิชาละคอแต่งช่างไงสุนาโครกจานาโซมีนิยาลาทองละมูนาชะกันนี่ซอนชานั่งเทเราง่ายแดงมากำลิ้นนิยมมาละมาดครา
จะที่แก่เงี้ยนี่เพียงมัดขามองดาครุมใจก็จะว่าไงน่าลำนี่สุนดันอะไรต่ออันละของเธอพาดินนาวาอยากเอาฉันแรงไหมสมโซสิ่งยำนี้คำเชยไงนางเทงขาเลือไอนางเพลงไงโซระดิกเซไรถึงไม่ดีเลยสุ่มโซกรรมการเจน่าอยากละไออาณาลังไปครุมสูน่าอยากไอรังอาเซลงอาจารย์นังคริงสักนาชราโจลูมาใจนางสายลำคู่ใบทางว่าหนูไรถึงไงใครโซระไอลำนางเจนายาจากพระนางเพชรกรรมใดก็จะว่าไงน่าลำนี่สุนดันอะไรต่ออันละของเธอพาดินนาวาอยากเอาฉันแรงไหมสมโซสิ่งยำนี้คำเชยไงนางเทงขาเลือไอนางเพลงไงโซระดิกเซไรจะไม่บีนายสุ่มโซกรรมการเจน่าอยากละไออาณาลังไปครุมสูน่าอยากไอรังอาสลมกระจานังคริงสักนาชราจบลืมมาใจนางสายลำคู่ใบทางว่าหนูอยู่โซกรังอาครลำใครอยากไกเจนายาสลุมนางท่าปันสักงานนูจากพระนางเพชรกรรมใดจะพอเจ้าจองเบาเส้นหวยราจองกกกระตาจองมานิคมอาศัยยองอามีมานีเพราะสันแสงไงซ้ำใครไล่กาฉันเรียนคำลานาจองชราเพลางามาไอจะพอนาจานเพลางามาไอลุมพนาปะลองปิงงาไอกะ
วยเชแควนาจงตานาใส่วันนี้มานีเพคคมสิงรีงาเยอามเยทาคราละไอมาสันไม่ยันมิวชานีง่ายบุมสอนสากระจายมุงกำสาพาจีลำพามครานงาจองเชราเยอาบรันคสุดเดลำเวยานาเพลางากะลังลังจำเจ้าไอเดนดูจาดุมตาเดว่ามันไม่อยู่ละไอไรเดิมฉันเทอาเมียนมาดังสามนี้ให้มีชิงรันมูดัดยังบุมโซเทขาดูมาแสจะพนาจานเพลางามาไอลุมพนาปลองบิงไอก็เลยเชแควนาสุงทานาใส่วันนี้มานีเพคงสิงรีงาเยอามเยทาคราละไอคมสุบไอชราทางไงงาเต็มผ่านระรองไอชราทาเย็บรักแพ้อับน้องดามานี่เอเจ็ดไม่อยู่ไอกันขอมีพาจีเจคราชกุดมุลุยอกะลังจำเจ้าไอเดนดูจังจุมตาเดว่ามัดมาอยู่ละไอไรเดิมฉันเทอาเมียนมาดังสามนี้ให้มีชิงรันมูดัดยังบุมโซเทขาลืมมาใส่มานีเทขาลืมมาใส่คุมสุบไอลำงานาอาบาเพมาราดัดยาเงะกันนาวนี้งุยเปียวงาอูกาเงะกรอสันลมกระดานาสันได้คงพรูมาโยนั้นเธอยองเพอบาไรโซรานิ่งสัญยุบตุงจีไลครามาตุนานอชกุดจำรานั่นเทกามไอกับผู้บางไงไรคราชิงนิบงูนางงาอาจารย์ชื่นกังนี่และปราเงะเชิงมาครูยังครูมาดูกาเงะ
อาคุ้มครั่งอาศัยสลบนิยมมาคราไงสุราไอนิยามาดูอาบยาเงอาคุ้มครั่งกาดังมาดูกาไงไปรอดนาโนชีไอลีนี่ไงทะไรนอกงางากะลังลังไงเพเจนายานากไดงากรองกันตาถ้าคำชาอยากง่าไอเล่กำมะกายง่ายเพนอมาสันจุมลาเรเลไงโซระไอนี่อามาดูอาสัมนอกจอรีกาเสตีใครครางไงเชื่อกุดว่าเดราร้องไอลำนาอย่างเมื่อรารอยาหนึ่งสัญยุกจงพีเลยครามาตุนานอชกุดจำรานั่นเทกามไอกับผู้บางไงไรครากรุบเย็นทากสีกษาฉันรันกสีใหญ่ชนะลุยุเป็นชนะนี่ลอลายดาคุ้มครั่งอาศัยสลบนิยมมาคราไงสระไอนิยามาดูอาบยาเงอาคุ้มครั่งกาดังมาดูกาไงไปรอดนาชีไอลีนี่ไงทะไรนอกงางากะลังลังไงเพเจนายานากะไดงากรองกะตาถ้าคำชาอยากง่าไอเล่กะมะกะเองไงเพนอมาสันจุมลาเรเลไงโซระไอนี่อามาดูอาสามนอจอรีกาเสตีใครครางไงเชื่อกุดว่าเดราร้องไอลำนาอย่างเมื่อรารอยาราร้องไอลำนาอย่างเมื่อรารอยาKom na mung jin sai Ka dai wa ka rum la na rai da Nye min ni yon ti kra sai Song da kom na la mung tum sai Wa a ta pe dum ai Pan kum ton ai se ku jan Bang lai ta kom na, nye apranum shamat
say warem branga sinyam lo ai wana wa phang ne she ngai wana ka sha kun son ma grai tim mayam khu no khap la ya wana wan ta de wana sim sai shara re ai la ka ja wa ngai che na saiชาเพคับลายาลืคอมนามุงจินใจก็ได้ว่ากรมลานาไรดาเยี่ยมยินนิยมที่คราใส่ช่องตาคอมนาลามุงทุ่มใส่ว่าตาเพดูไอผ่านกุมทอนไอเสือกูจาฟังไล่ทาของนาเงียบรันนุ่มชามันว่าใส่ว่ารำรังอาสียามโลอายว่านาว่าฟังในเชงไงว่านาคือชาคุณสอนมันไรจิวไม่ยามคู่น้องขับลายาว่านาวันตาได้ว่านาสิ่งใจเชื่อราขับลายาลูทำอะไรก็ชาเพขับลายาลูทำอะไรก็ชาเพมาราดาดยาตาเพงไงไม่ได้สมสันเดทุกคนไม่จะมาไงมีตบมิดเธอได้แล้วนี่ครูคุณโจน่าจึงคุกมุงไงลือตาหน้าปรู้ว่าไอ้ถวยฉันนิ่งชีมังงานิ่งจันใจสักบ่าใส่นูเพกลังใบครุ่มลูดันนาเพใครสั่งไงพาไรจำเจ้าคำและฉันนั่งอายแต่ลำไงมีจูมาไทยเพชรมูว่าลำคู่ได้มีเธอไงยุ่งลูกระคูดีนากูไงใครนั้นว่ามาอยู่นูว่า
จับทูเพดมดัชกูดูเจ็ดเรางาไอเดนเพไม่รีดไอว่าน่าลำเพไงชิงรันดูกระคูดีน่ากูไงใครนั้นว่ามาอยู่นึกว่ามิดมันเพดมดัชกูชิงรันไอนกขับเต่าอย่าดูนากุนู那不ว่าไอ้ทรฉันนิ่งชีมังอานิ่งจันใจสักว่าใส่นูเพกลังใบคลุมลือทันนาเพกไกรสังไงพาไรจำเจ้าคำและฉันนั่งอายแต่ลำไงมีจูมันไทยเพกว่าลำมูได้มีเธอไงยุบมองลือกระคูดีน่ากูไงไกลนั้นว่ามาอยู่นึกว่าจับทูเพดมดัชกูนึกเธอเรางาไอเดนเพไม่รีดไอว่าน่าลำเพไงชิงรันดูกระคูดีน่ากูไงใครนั้นว่ามาอยู่นึกว่ามีมันเพชิงรันเชกูกันลังมีก็ไงหรือว่าน่าชิงรันไอนกขับเต่าอย่าลืมนากุนูกันลังมีก็ไงหรือว่าน่าชิงรันนกขับดาวอย่าลือนากูนู ပြောစင်စားငါနီနံကရာကောဝရဲတာနံရှင်ရနီဘီငမ်မတ်ခရာငိုင်ဖဲချူရှာရှင်ငမ်ကောက်တိုင်းငိုင်နာအစမနီတရှာငိုင်အတနီဖဲရှာလိုက်ငိုင်ทิ้งดังฉันนะไงใครฉันจะจันปีไงเพะสันทุ่มงาใส่พามาจนได้ซอมบินไม่ลาเมื่อไทยเพะตามมูเนี่ยครอกระดาษวันซ้อนครูอาจจะฉันในนี้พี่ไกลไล่มาไทยในซอนชานาทุกงานนักคนจันจังมาค้านางเพกราวกราวเชดูมา
ริงคาเพพบตอนนานังเพอาลาเลมีจิกนายออาสมานีเทชาไงแต่นี่เพชาเลยไงที่ดังชนะไงใครชุดตาจันพี่ไงเพอุสันทุมงาใสพอมาโจได้ซอมพี่ไงเมื่อไทยเพชรดำมูเย่อากรอกระดาษวันซ้อนคืนอาจจะเช่นในนี้ดีไกลไล่มาไทยในซอนชานามูทุกงานนักโกจันช่างมาค้าเราเชื่อดูไหมเดินฉันนะชิงนาดีไปมูลูนาเรไงครักชากำไอไงจริงข้าเพพบตอนนั้นนำเพอาลาเลจิกนายอนามาไลสลุมละไงมูลูใส่ไงมีจิกนี้รับพ่อกับยาริชนะจันช่างในริงแต่นี่ดูว่าnàng phang để chú đu đại nam mô show way na zon yup mai say tình sẽ tha phai nàng phang để sana na amatu makhona yup tung đi lại kha kuot kop na shin na tuช่างนิ่งเรียนแต่นี่ดูว่าเย็นนี้นั่งพังเด็กจูดูได้น้ำมูโชว์ไว้น่าจดยุบไม่ใช่ลืมทิ้งเสีย